กิจกรรมก็เริ่มมาตั้งแต่7:30 7:30 นาทีเป็นต้นมาซึ่งมีการฟ้อนรำชุดชาวนครพิงค์รวมใจเดินไทยของราชัน500 ชีวิตในสุขสันต์วันแล้วก็เวลา9 นาฬิกานั้นก็มีท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาวันพระไตรแล้วก็มีการบรรลักพระคาถาเสกการสิ่งในขณะนี้ก็พระสงฆ์เจ้าก็กำลังไปฉันพัฒหารเพลซึ่งหลังจากที่ฉันพัฒหารเพลแล้วก็ในภาคบ่ายก็จะมีการแสดง2 ล้านนาจบแล้วเป็นการแสดง2 ล้านนาชุดเพื่อทายของราชาจุดจะดูรูปเพื่อศาสนาเทิดไทยราชันผู้จัดศาสนาแล้วก็ฟ้อนรำชุดพันดอกโดยเครือข่ายจิตอาสาสภาวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงใหม่ที่ก็จะมีการแสดงจากนั้นก็บรรดาผู้ฟังท่านผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมในภาคบ่ายได้จากนั้นก่อนในภาคเช้านะครับก็ได้ฟังการแสดงพระธรรมเทศนาปาฐกถาภาคพิเศษโดยพระเดชพระคุณพ่อพระคุณบัณฑิตศาสตราจารย์ดร.วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารกรุงเทพมหานครเป็นผู้แสดงพระธรรมเทศนาครับฉะนั้นก็วันนี้5,000 ชีวิต5,000 ชีวิตนั้นก็เป็นพระสงฆ์ภูมิเนรหน่วยทหารข้าราชการภาครัฐภาคเอกชนได้ร่วมกันเต็มมาส่งประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติฉะนั้นก็นอกจากนั้นเราก็ยังมีการไปสดทางทีวีย่อมทำเป็นทีม MCU มหาวิทยาลัยมหาจุฬาภรณ์มหาวิทยาลัยเปิดเกาะมาไลฟ์สดโดยน้องแอนก็ได้ติดตามทาง Facebook ทาง YouTube พร้อมทางสถานีเครือข่ายปืนสีขาวเป็นจังหวัดปัตตานีและจากนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามการไลฟ์สดของในตลอดทั้งวันซึ่งก็การไลฟ์สดในวันนี้ก็อยู่ว่าการกิจกรรมที่องค์การกองทุนน้องเรียนรวมถึงสำนักงานปกครองมนตรีศูนย์เผยแพร่พุทธศาสนาแห่งชาติรวมกับคณะสงฆ์เหนือที่จะได้จัดการแสดงวัฒนธรรมเทศนาเสียงภาคไทยครั้งที่2ซึ่งครั้งแรกนั้นก็จัดที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาภรณ์และวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นเป็นครั้งที่1ฉะนั้นก็ในช่วงนี้พี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งข้าราชการทหารตำรวจเพิ่นก็ถือโอกาสได้ถ่ายรูปเพราะว่าเป็นปิติอย่างยิ่งที่ประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่คณะได้ร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะจัดการแสดงเทศนาธรรม4 ภาคทั่วไทยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบในวันที่28 กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2567ฉะนั้นก็วันนี้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิเขตล้านนาต่างก็ได้มาร่วมร่วมทำกิจกรรมร่วมกันฉะนั้นก็ต้องขอบคุณอนุโมทนาทั้งทหารทั้งตำรวจทั้งข้าราชการทุกหน่วยงานทั้งพ่อค้าประชาชนต่างๆซึ่งในวันนี้ฉะนั้นก็พี่น้องบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่กำลังติดตามในภาคเจ้าฉะนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็ที่ต้องการที่จะได้ภาพในงานก็สามารถที่สแกน QR Code ได้เลยซึ่งแต่สักครู่เขาก็จะยิงQR Code ขึ้นเช่นเดียวกันฉะนั้นก็ในภาคเจ้ากิจกรรมก็ได้
ยุติชั่วคราวไปก่อนนะซึ่งก็จะเริ่มกำเนิดก่อนในเวลาเวลาเที่ยงเนาะเวลาเที่ยงแต่ซึ่งก็จะมีการแสดง ซอล้านนาชุดเทิดไทยองค์ราชันผู้จันลงพระพุทธศาสนาติดตามโดยฟ้อนลำชุดขันดอกโดยเครือข่ายจิตอาสาสภาวัฒนธรรมตัวเมืองเชียงใหม่ฉะนั้นก็ถือว่าวันนี้เป็นประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ที่บรรดาประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้มาร่วมกันนอบจงรักภักดีถวายแก่พระองค์ท่านโดยการเฉพาะเทศนาธรรม4 ภาคทั่วไทยครั้งที่2พระสุขเหนือก็มีทั้งจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนครับได้มาร่วมกันจัดงานในวันนี้นอกนั้นก็เป็นทีวีออนไลน์โดยเฉพาะช่องมาเป็นทีวีออนไลน์กลุ่มประสงค์อุบาสกอุบาสิการ่วมกันเผยแพร่ธรรมะออนไลน์ไลฟ์สดทาง Facebook ทาง YouTube ไปยังบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมซึ่งก็ได้แชร์ทั้งลิงก์ทั้ง YouTube ทาง Facebook ซึ่งจะดูสดก็ได้หรือว่าจะดูย้อนหลังก็ได้ดูย้อนหลังก็ได้ฉะนั้นก็ขอบคุณอนุโมทนาด้วยท่านใดที่จะมาร่วมในภาคบ่าย ที่อยู่ในอำเภอรอบเมืองเชียงใหม่รอบเมืองเชียงใหม่นี่ก็สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมในภาคบ่ายซึ่งก็ในภาคบ่ายนั้นก็จะมีกิจกรรมที่สำคัญซึ่งในภาคบ่ายก็เวลาประมาณ 13 นาฬิกาจนถึง0 น.หรือว่าบ่ายโมงพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์10 รูปขึ้นนั่งอาสนะ ท่านเกษมวัฒนชัยองค์ข้ามนตรีประธานในพิธีก็จะเดินทางมาถึงที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ7 รอบพระชนมพรรษาตำบลจ้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่หลังจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นซึ่งก็จะมีฟ้อนลำชุดอลังการล้านนาแว่นฟ้านครพิงค์ซึ่งก็แสดงโดยนักเรียนจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จากนั้นก็ท่านองคมนตรีท่านเกษมวัฒนชัยก็จะได้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยหลังจากนั้นก็จะได้ถวายดอกไม้ธูปเทียนแพรเปลือกกล้วยกระทงดอกไม้พระบรมราชาลักษณ์หลังจากนั้นก็จะได้อาราธนาศีลอาราธนาศีลพระสงฆ์ศีลเสร็จเรียบร้อยแล้วพระสงฆ์10 รูปแล้วก็สวดพระพรชัยมงคลคาถาหลังจากนั้นก็จะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาในภาคต่อไปดังนั้นก็ขอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็ติดตามทางเสียงตั้งในพิธีเป็นกรรมหนึ่งเพราะว่าในภาคบ่ายนี้จะมีกิจกรรมที่ได้ของเนาะ
ยสีผิวขอกราบทุนสีใต้ป่าละอองธุรีพระบาทศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติองค์มหาราชวชิราลงกรณ์บารมีจอมนเรศคนไทยทั่วประเทศอยู่สุขสโมสรองค์พระมหาวชิราลงกรณ์คุ้มแผ่นดินทองขวานไทยพื้นนี้วัยกล้าชุมพบไตจะเวียนมาแม่เอื้องจันตาขอย่อมือซ้ายเนื้อเจ้าพระมารมีปกเก้าบังเกตคนไทยทั่วประเทศอยู่สุขสบายขอพระองค์ทรงพระลามไม่คือลมพระไทยแจ่มใสเกิดตาบารมีพระพ่อหลวงไทยแผ่ขยายทั่วไทยแหล่งล่าด้วยน้ำพระไทยอันใส่เจิดจ้าคุ้มทั่วแผ่นฟ้าเมืองไทยจะบ้านตาเขาป้นตุกองค์พระประมุขมาเลือกว่าเป็นไผ่เรื่องลือน้ำสยามเมืองไทยอยู่สุขสบายทั่วไทยแหล่งลาขอพระองค์ทรงเจริญยิ่งนี่แหละน้อล้านแหล่งนายมองดูแลไฟฟ้าประชาราชน้ำท่วมน้ำขาดพระองค์ละแก้ไขอยู่สุขยิ่งล้ำสยามเมืองไทยจะหากษัตริย์ในทำได้อย่างประเทศไทยแลนด์ทรงห่วงเห็นละยิ่งนานและโน่นี้และนะเย็นศีระละพระบารมีเจ้าไทยอยู่ดีบ่มีความทุกข์เฮาได้เปิ้งเงาองค์เจ้าประมุขบ่มีภัยทุกข์อยู่สุขเกษมสารทั่วหน้าเมืองไทยเฮาเป็นเมืองมีบุญและกรุณาที่คุณพระองค์เจ้าฟ้าพระราชทานแต่คนไทยทั่วหน้าทุกแห่งแหล่งลาได้อยู่ดีกินลำในน้ำมีป่าในน้ำมีเขาประเทศไทยเฮาสุขเกษมสันต์ทรงทศพิธในราชธรรมเมืองไทยสยามบ่มีความเดือดร้อนบารมีมหาราชาเหมือนดวงสุริยาส่องแสงตัวห้องใกล้ถึงวันพระราชสมภพเข้ามาครบ72 พรรษาพระศกนิกรราษฎรประชาเจิญเหล่าเทวดาฮักษาคุ้มเก่าทรงพระรักเกษมสำราญสุขยิ่งยืนนานสรานต่อเต้าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตพอเฝ้ามหาราชเจ้าบดินทรของนรินทร์จอมปินนเรศสุขสมเจตเอกอดีศรขอพระมหาวชิราลงกรณ์ขอสถิตพรองค์พรเหนือเกล้าอ
อยู่เสวยบ้านหลังไปตาบเต้านี้แหละนอฟ้าและนางร่มเย็นขอบารมีคุ้มเก้าเจ้าราชเจ้าไทยทุกภาคอยู่สุขเกษมด้วยน้ำพระไทยดังสายเดือนเพ็ญความร่มเย็นแผ่ไปทั่วลาบุญบารมีสีเจริญแจ่มนี้และนอฟ้าและนางนอนองค์พระราชาวศิลาลงกรณ์ทรงได้สนองคืนเสวยของราชรัชกาลที่10ตามสิทธิอำนาจคุมเก้าเผ่าลาดแผ่นดินสยามน้ำเก่าโดยพระบุญญาและมังลามีเป็นเกียรติศักดิ์4 คนให้ยิ่งนักขึ้นของราชมหากษัตริย์แห่งสยามรัฐราชวงศ์จักรีขอพระองค์ทรงพระเจริญให้ประเทศดำเนินไปโดยเกียรติศักดิ์4เดชานุภาพราชธานีเดชนะหรือบดีเจริญสีแจ่มฟ้าเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทั่วทาทิศในโลกสกลทั่วลาขอองค์พระป่อฟ้าทรงพระเจ้านับตั้งแต่พระองค์ก็ได้ทรงครองราชตามอำนาจกฎมนเทียนรัฐาวันที่13ตรงกับเดือนตุลาพศ2559เป็นพระกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีเมืองไทยอยู่ดีสุขีรื่นราวจิมและน้องแผ่นดินไทยอยู่ใส่ก็สว่างตอนบนตอนล่างภาคใต้ภาคกลางทั่วประเทศกันและเขตสยามแผ่นดินทำให้มีความอบอุ่นเขามีกษัตริย์องค์พระเจ้าแผ่นดินทำมาหากินชีวิตราบลื่นหักกันกลมเกลียวน้ำเดียวใจนึ่งมีกษัตริย์เป็นที่พึ่งทวงประชาชาติศาสนาละมหากษัตริย์ศูนย์รวมผูกมัดใจไทยแน่นหนาบุญบารมีองค์มหาราชาคุ้มไทยอาณาเพื่อที่สาเหนือใต้ยามที่ในเมืองไทยเกิดตะการขององค์พระผู้บานแก้เหตุการณ์ลายจิมและน้องฝนตกน้ำนองพระบ่ยอมพักทรงคอยขจัดแก้ไขตั้งหลายถึงเหน็ดเหนื่อยกับพระวรกายเพื่อพระศกนิกรไทยท่านบ่ได้ไหวหวั่นคอยแก้ปัญหาด้วยพระปรีชาด้วยพระละปัญญาสติมันนะปัญหานักเบาตามขั้นบ่ไหววันนาโลเล
ทรงแก้ปัญหาตึงดินฟ้าอากาศบนดอยพื้นราบองค์บะไขว้เขพระสติมันบะไหวหวันโลเลสมเจตคะเนละพระไทยเตี้ยงมันประเทศเมืองไทยอุดมสมบูรณ์ด้วยกรุณาธิคุณของพระองค์ทั้งนั้นจิมและน้องส่งเสริมมิตรภาพเราไปลายกับประเทศพร้อมทั้งองค์นาเลิศราชินีคู่ควันถึงประเทศอิตาลีเนปาลประเทศอิหร่านจีนแผ่นดินใหญ่ออสเตรเลียและศรีลังกาองค์มหาราชาไปแม่พับไว้สิงคโปร์เปรูบรูไนพระองค์ทรงไป3,000ท่านมีหลายประเทศเหนือสุดใต้สุดองค์พระปรับมุกทรงเสื่อมสมานเพื่อมิตรภาพเชื่อมความสัมพันธ์พระจอมราชังทำตีนแบบเป้าสืบมาตั้งแล้วเก้าองค์ภูมิพลทรงได้ทำตุนเป็นต้นแบบเก่าจีนและนอกจากความสัมพันธ์คมิตรพระกรณียกิจในด้านศาสนางานสำคัญของวัดของว่าทรงดำเนินมาบอกเคยได้ขาดพระองค์บำรุงด้านการกุศลยกเจ้าฟ้าหรือสงน้ำพระธาตุจัดกฐินหลวงทุกปีบักขาดส่งเสริมองค์พระศาสดาปัญหาบ่เจ้าซอชื่อหยังวะผมพระครูอินตาครับวันอาสาฬหะ15 ค่ำเดือน10กรณียกิจในด้านศาสนาเปลี่ยนเครื่องทรงองค์พระปฏิมาส่งเสริมศาสนาดำรงอยู่ได้ฐานะพระองค์เป็นนักกษัตริย์ทรงได้ปฏิบัติบ่มีเว้นไว้เจ้าแซ่หนึ่งที่ในครูเอื้องคำกับสันทรายและน้องสร้างศาสนาในห้องกาสาภวัตพระราชทานทรัพย์ตามจุดประสงค์ให้ศาสนาได้อยู่ยั่งยืนยงเอาทรัพย์ส่วนพระองค์ออกบริจาคพระราชทานพระกฐินหลวงวัดแรกวัดหลวงทุกปีบาขาดน้ำพระไทยยังใส่พระศาสตร์สูงได้เน็ตอาบวรจงในพระหนวดชิดตาเหียงเฮตามลับกระทู้พุทธกังสอนปฏิบัติธรรมะพุทธบวรดำเนินขั้นตอนประเพณีเก้าเงาวะศิลาลักษณ์กะละโนบวชเป็นพระสังโฆพิธีในแบบเก่าจีนและน้องพบพจิตา2521พระไทยทราบซึ้งถึงพระศาสนาเข้าอุโบสถเป็นพระสังฆาปฏิปทาปฏิบัติชอบวัดศรีรัตนสังฆารามฉายานามถูกตามระบอบปฏิบัติธรรมะโดยชอบตามกฎระบอบสังคมเมืองไทยเฮามีศาสนาพุทธองค์พระประมุขทรงได้โยโสบวชดำริสุปฏิปันโนอยู่ใต้ร่มโพพระพุทธเจ้านับถือศาสนาตั้งแต่พระเยาว์วัยถือศีลวินัยตั้งมาแต่เก่าจริงๆลักษณะบังมือดังขาดเดินตามลอยบาทพระราชบิดาคุณองค์ละภูมิพลพระบรมชนกาธิเบศรเมืองไทยอยู่สุขร่มเย็นประเทศทุกถิ่นทั่วทั้งประเทศสุขบังเกิดแต่เกิดอาเพศเพราะกษัตริย์ประเทศมีธรรม
พระศาสนาของพระพุทธเจ้าสูงขึ้นแบบเต้าหูเฮาได้ห่างใจสินข้อเทคทิศราชธรรมปกครองสยามมาตั้งแต่ต้นชาติกษัตริย์เป็นหลักแกงกลางเมืองไทยสยามมีการเต้นลมก็สนใจทำสยามตึงบอลล้อมจาไทยจัดเฉลิมพระชนมพรรษาโหรอบ8 กรกฎาคมทรงเมตตาทั่วสากประชาชนขอถวายพระพรใต้ฝ่ารองธุรีพระบาทขอทรงพลังเดชานุภาพเสวยสุขอยู่ปราสาทบันลังก์พระชนอายุวันนะมีพระดังจ้างชาติสารเกียรติคุณแผ่ไพศาลเกษมสำราญพลังแก่งกล้าเป็นร่มแก้วชัดแทนสยามเกียรติลือแนมตัวฟ้าจริงจงงานสิ่งใดขอจงได้สำลิดเจิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกตะกุนจงได้มาอภิบาลดลผู้พระทรงโยนยาวโยดยิ่งทรงรถชนเรือดำเนินไปในทงในปลอดภัยอันตรายทุกสิ่งด้วยความห่วงใยจากไทยทั่วถิ่นขอพระองค์อยู่ยิ่งยืนเถิดขอสาอภิวาทองค์พระบาทเจ้าข้าไทยไพเฝ้าขอสรรเสริญขอพระองค์ทรงพระเจริญตื่นล่มโพเงินดังฝนเดือดกาเย็นศิละพระบารมีตื่นเกียรติศักดิ์ประชาชีทั่วฟ้าจีนและสวมชีพผ้าไทยขออภิวาทไว้กราบทูลสีดิรกรักนฤบดีขอกราบทูลสีฝ่าละอองพระบาทเจ้าพระเดชพระคุณพระบารมีปกเกศเก่าข้าพระพุทธเจ้าขอกราบบังคบารมีของตั้งพระองค์ขอได้ทรงเจริญยิ่งล่ำต้องลบทรงเรือขึ้นบกตกน้ำขอพระองค์ปลอดภัยตั้งนายภัยพานอย่าได้มาคิดอึงดอกพิษกษัตริย์ของไทยในฐานะศิลปินพื้นบ้านขอได้มาโปรดขอพระองค์สุดใจยิ่งโยดไปกังใดปลอดภัยทุกสิ่งขอไว้สาองค์พระบวรถึงมาก่อนพระองค์พระองค์เป็นร่างขอร้องไห้เพื่อวรกายแข็งแรงกว่านี้ทรงเสด็จไปอุที่เมืองไทยเฮาที่ทุกบ้านบ้านใหญ่วันคนไทยทั้งประเทศ
จับเศษกันไปนายเจ้าแม่นายต่างคนตั้งใจมาถวายพรพ่อเป็นพระรับประมุขขององค์แผ่นดินมีอยู่มีกินเดินตามรอยพ่อท่านได้มาสานมาก็เขาก็ได้ต่ออยู่ดีมีสุขผู้คนนับว่าเป็นมิ่งมงคลมีคณะพระสงฆ์มาทั่วประเทศนอกจากจะส่งเสริมด้านศาสนาด้านการศึกษาพระองค์ก็บเวบังได้สีเด่นพระองค์มาได้เด่นด้านการศึกษาส่งเสริมการศึกษาสปะยิ่งบักเลยละทุกอย่างนั้นแม่กาด้านศาสนาทั่วทั้งประเทศได้ทรงคิดนะพระวรกายราชกรณีเสียคิดนายเหตุท่านได้ไปหลายประเทศตั้งทรงพระเยาว์มาตั้งแต่ก่อนเทมกำได้ส่งพระเนตรความเป็นอยู่ทหารสุขสำราญทุกทางทุกถิ่นองค์พระพิษในราชธรรมอยู่สุขสำราญบ่มีความเดือดร้อนมีความสำคัญเหมือนพี่เหมือนน้องเฮามีความพร้อมบ่เดือดร้อนที่ไหนวันนี้ตึงไปไหนไปนอกเป็นส่วนประกอบอวยพรให้ชายนายเจ้าแม่นายพี่น้องมาหลายประชาชนทุกถิ่นร่วมถวายพระพรให้องค์ผู้บานในประเทศสยามเมืองยิ้มบ่มีภัยในยามมินสยามเมืองยิ้มบ่ทอดทิ้งองค์พ่อราชาเพราะท่านเป็นห่วงหมู่ปวงประชาด้านศาสนากับอุปถัมภ์ทุกทีนักเทระสุปฏิปันโนต่างก็มาโยโสธรรมพร้อมพระสวดนามงคลให้มันเตี้ยงตอมตากันพร้อมทั่วทิศใต้เหนือถ้าวรจังจินดากรท่านเจ้าขอให้ได้อยู่สุขลื่นรังตั้งแต่นี้ต่อวันไปบังอาจนอนขอให้มีนักพลานำไม่อยู่สุขแจ่มใสบังจือพระราชาคณะเทระฝ่ายทรงหลายพันองค์มงคลเลิศล้ำขอย่อมือกราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกรูปทุกองค์นะครับคณะประชาชนคนสูงคนต่ำบทพื้นล่างได้มาพร้อมกันบอกว่าพี่น้องชนเผ่าที่ท่านเจ้าเป็นห่วงทุกวันนายเจ้าแม่นำจัดการจัดงานร่วมกันตึงประเทศพระชนพรรษาวันนี้มาบ่มีขอบเขตคนไทยทั่วทั้งป
ประเทศจัดงานพิเศษถวายองค์พ่อนอนได้บอกว่าไปนอกบอกว่าไปในจัดได้ที่จังหวัดเชียงใหม่ ผู้ใครไฟฟ้าประชาคนใครอยู่กันที่ไหนร่วมใจกันพ้องตั้งก็มาสรรเสริญแต่สองย่อมือน้อมนบเก้าถวายขอพระองค์ทรงพระเจริญคือท่านอยู่ดีสบายนายแม่นายจะดำเนินไปไหนให้ปลอดภัยทุกสิ่งพระราชกรณีอยากคิดของพระองค์ท่านก็ได้ทรงมาทุกสิ่งเจ้าไทยที่เป็นขวัญมิ่งสุขยิ่งทุกแห่งทุกเขตในเมืองไทยบักเกิดวิกฤตการพระองค์พระผู้บานบารมีปกห่มศิลปินปืนบ้านจ้างตีจ้างสอขอยกมือยกกราบน้อมวัฒนธรรมก็มีความพร้อมเปิ้นบอกมาไว้มาสาก็วันนี้ได้มีส่วนร่วมทุกภาคส่วนมาไว้พระราชานายเจ้าแม่นางจากวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่จัดศิลปินปืนบ้านล้านนาได้มาร่วมสาร่วมไว้ขอบารมีขององค์ป่อไทยจุงได้มาปกมาห่มราชาขอเมืองไทยอยู่ดีมีตาพยาธิโลกาอย่าได้มาแปดอยู่สู่พระเทพมังคลาจารย์ขอย่อมือนมัสการกับน้องเจ้าคณะจังหวัดก็มาพร้อมเตรียมมาน้องดีถวายได้มาอภิบาลอวยพรมือทะล้อนายแม่นายพระพ่อหลวงไทยถึงลูกโพทุกทางก็ท่านผู้ว่านี่รัฐแห่งกรรมพงศิษย์ถาวรนั่นมาดังอันถึงเก้าเป็นกันก็สถาเจ้าบ้านย่อมือขึ้นตั้งนบสานกกาบนายมนมาขอละถวายพระพรโอภาบวรสุขเจริญยิ่งตั้งคนกับพร้อมอกพร้อมใจน้อมถวายพระพรครั้งถวายเสียงต่อเสียงปีวันนี้หมู่เฮาดีใจกันได้มาตึงหนุ่มตึงเฮาบอกว่าแม่ยิ่งป่อใจนายเจ้าแม่นายต่างก็ดีใจที่ได้มาร่วมขอพระองค์ทรงพระเจริญเสด็จดำเนินด้วยทุกภาคส่วนวันนี้ต่างคนก็มาร่วมใจกับม่วนจิตใจสดชื่นแถมต้องถวายพระพรมาม่วนใจกันเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เหมือนกันตึงหมู่ท่านพิชิตชัยเป็นวัฒนธรรมท่านก็ได้นำประชาแท้ทรงเราข้าราชการป้ากันมาพร้อมฝ่ายวัฒนธรรมจัดงานด้วยกันได้มาร่วมกันตึงหมู่ตึงลุงตึงปู่ประชาชนคนฟังกำแม่นา
วงประชาจังหวัดเชียงใหม่พระครูอินตานามสกุลเราคำกับแม่ครูเอื้องคำบ้านอยู่ตังใต้ก็จะขอย่อมือกราบไหว้ขอปีนตัวแทนศิลปินทุกเหล่าและก็ขอปีนตัวแทนศิลปินล้านนาปวงประชาข้าภัยควรบอกควรทรงโปรดอภัยผิดพลาดตรงไหนอภัยมากน้อยศิลปะของเก่าเล่าเป็นข้าวซอยม่อนน้อยจะขอยกมือสาที่ไหนมันผิดมันพลาดข้าบาทขอกราบสุมานายเจ้าแม่นากำอูกำจากจะว่าไปบัทุกสถามีใจชื่นบานราชการตึงหลานตึงลูกต่างคนก็มีใจพันผูกได้มาไหว้สาน้องกราบนอนนายด้วยคำเป็นห่วงพ่อหลวงพวงไทยพาลานาไม่ท่านแข็งแรงกว่าเก่าประชาชนไทยพร้อมใจแต่เฮาเปิ้นใส่สุดขาวอย่างมางามเจนลำเจ้าสาวก็ชุดนะปะหูขาวตึงใจตัวเป็นว่าในใจอย่าเที่ยงมันย่อมือกับนบไว้ตาพระครูธรรมทรท่านก็ยังปากันได้มานาแม่นาท่านยังได้มาเจ้าอาวาสสั่งต้นดูขอบคุณนะคนเข้าใส่เสื้อขาวมาลายประชาชนคนไทยติงลุงติงปู่วันนี้พร้อมใจต่างใจมาอยู่ไทยกันติงโง่เป็นวันสำคัญยิ่งนอนในเพื่อองค์พระพ่อหลวงไทยเราเนี่ยอย่างใดขอเจริญสุขยิ่งพระเจริญด้วยเก้าด้วยกระหม่อมสมาคมสืบสานตำนานปีซอและสมาคมศิลปินขับซอล้านนาขอเดชะ
นะครับ ดังนั้นแล้วศรัทธาสาธุชนญาติโยมที่ได้มาร่วมในการวางพระธรรมเทศนาในครั้งนี้นะครับก็สามารถรับฟังธรรมะความรายได้รวมถึงหรือว่าจะมาร่วมฟังพระธรรมเทศนาที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเฉลิมพระเกียรติ7 รอบนะครับที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับนี่ก็ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาสาธุชนทุกท่านซึ่งในการจัดพิธีในครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นโครงการของเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยได้มีการฝึกอบรมพระนักเทศน์นะครับเล่าเรียนหลวงซึ่งโครงการอบรมพระนักเทศน์เล่าเรียนหลวงนี้นะครับได้จัดขึ้นมาแล้ว3 รุ่นนะครับวันนี้ปีนี้นะครับก็จะถึงรุ่นที่4ซึ่งก็จะจัดประมาณปลายเดือนเมษายนดังนั้นโครงการเล่าเรียนหลวงนี้เป็นการอบรมให้เป็นพระนักเทศน์นะครับเทศแบบธรรมประยุกต์ธรรมบรรยายเทศนาหุหารนะครับแบบพระประยุกต์วงศาวาสที่กรุงเทพมหานครและปีนี้เป็นปีแรกที่ได้มีการจัดแสดงพระธรรมเทศนา4 ภาคซึ่งที่ผ่านมาทางโครงการเทศ4 ภาคนี้ได้ไปจัดเทศที่จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็รอบครั้งที่2นี้ก็มาจัดที่จังหวัดเชียงใหม่และรอบต่อไปก็จะไปจัดที่ภาคใต้นะครับแล้วก็ต่อไปก็จะไปจัดที่ภาคกลางดังนั้นปีนี้เชียงใหม่ได้รับเป็นเจ้าภาพประจำภาคเหนือได้จัดโครงการเทศ4 ภาคขึ้นมาเพราะว่าเป็นการให้พระสงฆ์นะครับได้มีการฝึกเทศในการบรรยายในการแสดงปาฐกถาธรรมนะครับแล้วก็รวมถึงญาติโยมท่านใดที่ได้มาร่วมในการฟังพระธรรมเทศนาก็ได้ธรรมะในการไปเตือนจิตเตือนใจเป็นธรรมะในการใช้ชีวิตประจำวันได้เพราะว่าโครงการเล่าเรียนตรงนี้เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้กับพระสงฆ์ไทยของเรานะครับได้ศึกษาเล่าเรียนมันจะเป็นด้านการแสดงธรรมทางศาสนาจารย์นะครับที่เกิดขึ้นมาในโครงการพระนักเทศน์เล่าเรียนนี้ก็ได้จัดเป็นประจำทุกปีนะครับปีนี้ก็จะมีที่4 ภาคที่ 4ก็จะเกิดขึ้นแล้วนะครับดังนั้นก็ญาติโยมท่านใดนะครับที่ได้มาร่วมในการแสดงพระธรรมเทศนาก็ร่วมรับฟังในช่วงไปได้นะครับวันนี้มาจากพระสงฆ์นะครับพระมหาเถรานุเถระนะครับได้เดินทางเข้าสู่ในพระบรมพิธีแล้วนะครับรวมถึงศรัทธาญาติโยมที่กำลังเดินทางกันมาร่วมว่าเรามีช่วงเช้าช่วงบ่ายนะครับนี่ก็ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านตอนนี้ก็ในการรับประทานอาหารนะครับกำลังเสร็จในการมาร่วมพิธีในครั้งนี้วันนี้นะครับก็จะมีการแสดงนะครับต่อไปญาติโยมก็เจริญพรชมได้นะครับ
ในขณะนี้นะครับก็เป็นการแสดงนะครับของรำชุดพันดอกโดยเครือข่ายจิตอาสาสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับได้ทำการแสดงอยู่ในขณะนี้ในช่วงของภาคบ่ายในวันนี้นะครับพิธีก็จะเริ่มเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเวลา 13 นาฬิกา 15 นาทีนำพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน10 รูปยังขึ้นตามอาสนะชัยพจน์เวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีในเกษตรวัฒนชัยตรีประธานในพิธีเดินทางถึงหน้าศูนย์นิทรรศการโดยประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ7 รอบเฉลิมพระชนมพรรษาตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และมีกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นฟ้อนรำรุนอลังการล้านนาแว่นฟ้าทุกคนทีโดยโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จุดจบที่ได้เกิดนมัสการพระรัตนตรัยดังนั้นนะครับก็จะได้เดินไปอย่างหน้าจุดพระบรมสารีริกธาตุพระเจ้าอยู่หัวการถวายพระเกียรติเป็นแผ่โดยเปิดโดยกระตุ้นดอกไม้พระบรมสารีริกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายความเคารพหน้าพระอินทร์จากนี้ไว้เจ้าหน้าที่พัฒนาศีลรับศีลนะครับพระสงฆ์มีศีลจบเจ้าหน้าที่อารักขาพระพุทธพระสงฆ์10 รูปสวดถวายพระพรชัยมงคลสำหรับที่รับประทานเรียบร้อยครับเชิญได้ถวายพระพรแจ้งพระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาเอาการแสดงสวยๆนะครับจากที่นี้นะครับรอจากพระอยู่ประธานในพิธีเกียรติบุญสุเทศและเจ้าหน้าที่เทศไปตามที่พระราชดำริผู้เกียรติเป็นน้อยเป็นเจ้าหน้าที่อารัธนาพระจากพระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาและศาสนาแสดงการสอนธรรมโดยประเทศประชุมวันนี้อาจจะมีในวัดประยุทธ์สาวาสเจ้าพระนครและทางที่เราประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเสด็จที่ที่เลยนะครับอีกสักครู่เราจะนำทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมในภาคบ่ายนะครับใจจะทำบูชาพระเทพพระเจ้าเจ้าหน้าที่ได้นำพิธีเกิดขึ้นกับพวกเราสู่เทวดาคอยจะได้กราบที่นำสักการไปอย่างน่าจุดนะครับโดยแค่ว่าใจอยู่การตามน้ำหอยได้น้ำแล้วก็ก่อนจะแต่งนะครับนะครับสาธุชนนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมในการนำมาถวายการแสดงและทำให้เกิดสิ่งต่างๆไปครั้งที่2เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษารอบ28 กรกฎาคม 2567ตั้งแต่เทศกาลชมพระจุลการแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ7 รอบเฉลิมพระชนมพรรษาตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในวันพฤหัสบดีที่4 เดือนเมษายน 2517นะครับนี่เป็นพิธีการในช่วงของพระป่าในขณะนี้สถานศาสตร์นะครับของสารทิศทางจังหวัดเชียงใหม่ทางจังหวัดลำพูนและจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับว่าในการจัดเทศน์ภาพในครั้งนี้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะครับปีนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพในการจัดเทศนาธรรม4 ภาคซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้จัดขึ้นมาเพราะว่าการเทศนาธรรม4 ภาคนี้นะครับ
จะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งครั้งที่หนึ่งจะเป็นจัดที่จังหวัดขอนแก่นนะครับครั้งที่สองก็มาจัดที่จังหวัดเชียงใหม่นะซึ่งคำว่าสี่ภาคนี้ก็คือเป็นการแสดงธรรมประจำปีนะครับครั้งที่หนึ่งเราไปที่ตะวันออกแล้วก็ครั้งที่สองเราก็จะมาที่ครั้งที่สามก็จะเป็นจัดที่ใต้ครั้งที่สี่ก็จะเป็นจัดที่นนทบุรีนะครับอันนี้ก็เป็นการจัดเทศนาธรรมสี่ภาคทั่วไทยครั้งที่สองที่เกิดขึ้นเพราะว่าโครงการนี้ก็มาจากการทุนเราเรียนรู้สำนักพระสงฆ์ไทยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงของผู้ถ่ายวัดหน้า ขึ้น พา มา บุญ เพราะ เชียงใหม่ ว่า นะ ได้ ครับ มีการจัดอบรมพระนักเทศน์ของเราเรียนรู้ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งได้มอบหมายให้สำนักพระประยุทธ์และวงศ์สาว ท่าน า แขกผู้มี เท เกียร ศ ติท่าน บาล ไหน นค นะครับ ร ที่ ได้เป็นเจ้าภาพหรือว่าได้เป็นในการสถานที่อบรมพระนักเทศน์โดยเฉพาะแล้วก็จะมีพระนักเทศน์ทั่วประเทศนะครับได้ไปฝึกฝนอบรมที่วัดประยุทธ์และวงศ์สาวาส น้องๆที่ทำการแสดง ระยะเวลา นะครับ 15 วันนะครับซึ่งก็จัดฝึกอบรมอย่างเข้มข้นนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคในการเรียนภาคการปฏิบัตินะครับก็จะมีพระไปร่วมอบรมทั่วประเทศนะครับไปฝึกอบรมที่วัดประยุทธ์วงศ์สาวาสซึ่งโครงการพระนักเทศน์ทุนเราเรียนรู้นี้ได้จัดขึ้นมาแล้ว สำหรับ QR นะ code ครับ ที่ปรากฏอยู่บนจอนะครับตอนนี้คือ QR code สำหรับการดาวน์โหลดเรื่องของเข้างานนะครับ ขึ้น แล้ว มา ก็จะมี QR code ใน สำห การ รับ แสดงพ การ ระธรรม ประ เท เมิ ศ น นานั้น ก็จะเป็นพระนักเทศน์ที่ฝึกอบรมจบหลักสูตรพระนักเทศน์ทุนเรา การ เรียน ประ รู้ เมินในส่วน นะ ข ครั อบ ง ก็จะ การส่งทาง นิม นะ น ครับ ต์ ซึ่งขอความอนุเคราะห์ผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน ประจำ ทั้ง ต่าง คณะสงฆ์และคณะศรัทธาได้ตอบแบบสอบถามนะครับกิจกรรมการฟังเทศน์สี่ภาคทั่วไทยครั้งที่สองคนหนึ่งนะครับท่านสามารถตอบแบบ ได้นะครับ สอบถามด้วยจะสามารถส่งเอกสารหรือสะดวกสแกน QR code ก็ได้นะครับซึ่งจะมี ยังเปิดอยู่ ช่วงบ่ายนี้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่แจกเอกสารทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาที่นั่งของท่านแล้วนำเอก เว สา ลาร 13 นาฬิ แบบ กา สอบ เป็น ถาม ต้น ที่ ไป ต่อแล้ว นะ นะ ค ครั รั บบ นำไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ทีมประเมินได้บริเวณประตูระบายห้องประชุมนะครับ เพราะว่า ห จะ รือท่านที่ประเมินแบบสอบถามด้วย QR code สามารถนำหลักฐาน คณะสงฆ์จังห ไป วัด ยื เชีย น ง ยัน ใหม่ กับเจ้าหน้าที่ทีมประเมินพร้อมรับของที่ระลึกเข้าร้านบัญชีและได้ที่เจ้าหน้าที่ทีมประเมินบริเวณทั้งสองฝั่งทางออกนะครับซึ่งแบบประเมินนี้นะครับ ประชาชนประจำ จะต้องแสดงกับเจ้าหน้าที่หลังจากที่เสร็จสิ้นในส่วนของ นะครับได้มา กิจกรรมในภาคบ่าย ในการฟังพระธรรมเทศนาในครั้งนี้รวมถึงมีหน่วยงานองค์กรภาคีต่างๆนะครับได้เดินทางเข้ามาร่วมในการรับฟังพระธรรมเทศนาในครั้งนี้รวมถึงครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุ รูป พระ นะครับในส่วนของ รูป QR นะครับ code พระสังฆาธิการรูปนะครับการที่เดินทางมาร่วมในครั้งนี้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน แล้วหลังจาก ที่ เสร็จสิ้นการ ได้เดินทางมาร่วมในการฟังพระธรรมเทศนาบัดนี้นะครับประเดี๋ยวพวก ไป เรา ติดต่อบริเว พระ ณ พรหม ขอ วั ง นศาสตราจารย์ด ที่ ร เจ้าหน้า นะครับ ที่ทีมประเมินอ อั ยู่ คร นะ บัณ ครับ ฑิตวัด ซึ่ง ประยุกต์ จะ วง สา ศาม ารถ วา บอก สนะครับ เรื่อง กรรม ได้ การ ใน มหาเถร ที่ ส เจ้า มา หน้า คม ที่ทีมประเมินค เจ้า รับ พระพุทธสวัสดิ์วันนี้ท่านได้เดิน ท่าน ทาง แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับท่านไหนที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรียนเชิญบริเวณด้านในอาคารแห่งนี้นะครับเรียนเชิญเลยครับ ท่านพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค7เจ้าอาวาสพระปฐมคงคานะครับท่านได้เดินทางเข้าสู่บริเวณพิธีแล้วนะครับวันนี้ครูบาอาจารย์พระราชาคณะนะครับได้เดินทางเข้าสู่บริเวณพิธีรวมถึงพระสงฆ์ทรงสวรรณศักดิ์นะครับญาติโยมสาธุชนทั่วทุกสารทิศก็ได้เดินทางเข้าสู่ในบริเวณพิธีแล้วดังนั้นญาติโยมสาธุชนนะครับที่รับฟังรับชม
ที่อยู่ทางบ้านนะครับในรายการถ่ายทอดสดในการออกสถานีวิทยุทุกเครือข่ายในครั้งนี้นะครับวันนี้ก็ถือว่าพิธีการนะครับมีญาติโยมมาร่วมกันเยอะมากนะครับหลายพันกว่าคนที่ได้เดินทางในพิธีนี้แล้วนะครับดังนั้นก็ญาติโยมท่านใดนะครับที่มาร่วมงานนะครับรวมถึงจะมาร่วมพิธีก็มาร่วมได้ตอนนี้นะครับตอนนี้ประตูยังเปิดอยู่ยังไม่ปิดนะครับดังนั้นก็ขออนุโมทนาญาติโยมที่ได้ให้กำลังใจนะครับในการร่วมจัดงานในคราวนี้ท่านผู้ควบคุมเวทีนะครับเกียรติที่เคารพครับนี่เป็นต้องใช้คำว่าเป็นความมหัศจรรย์ในทางธรรมผู้คนที่อยู่ในธรรมสภาแห่งนี้น่าจะเป็นคนเก่ามาเกิดเป็นคนที่เคยเดินตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพุทธบริษัทเพราะว่ามีศรัทธาเลื่อมใสมากเผลอๆเดินตามมาตั้งแต่ยังเป็นพระเวสสันดรเพราะว่าพระพุทธเจ้าเวลาที่สรุปพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกเนี่ยพระองค์ก็จะสรุปว่าสหชาติโยธาหารที่ติดตามพระเจ้ากรุงสนชัยติดตามพระนางมัตสีติดตามพระเวสสันดรกลับเมืองศรีพีเชตุดรกลับชาติมาเกิดเป็นพุทธบริษัททั้งหมดเพราะฉะนั้นญาติโยมในศาลานี้ธรรมศาลานี้ไม่ใช่คนใหม่แต่เป็นคนเก่าซึ่งเคยเดินตามพระโพธิสัตว์มาแล้วเดินตามพระมหาบุรุษมาแล้วเผลอๆเดินตามพระพุทธเจ้ามาแล้วไม่อย่างนั้นไม่เข้ามามีส่วนในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์วันนี้งานในวันนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ในภาคเหนือมีเฉพาะแต่จังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นมีเฉพาะแต่จังหวัดลำพูนแม่ฮ่องสอนเท่านั้นแต่ใน16จังหวัดภาคเหนือจะต้องบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ว่าวันนี้พุทธบริษัททั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตได้มาประชุมกันทำความดีโดยเสด็จพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวการเทศนา4 ภาคเกิดขึ้นจากองค์ประกอบ3 ประการด้วยกันประการหนึ่งก็คือพระราชศรัทธาในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งมีต่อพระพุทธศาสนาในฐานะเป็นองค์พุทธมามกะและองค์เอกอัครพุทธศาสนูปถัมภกดังที่พระอาจารย์ที่แสดงธรรมกันที่1ท่านได้สรุปไว้ว่าในความเป็นพระพุทธศาสนูปถัมภกพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงศึกษาธรรมทรงปฏิบัติธรรมทรงเผยแผ่ธรรมและทรงอุปถัมภ์ธรรมเลยเชิญและขณะนี้นะครับเราจะมีการแสดงอีก1 ชุดนะครับที่จะนำความสวยสดงดงามของล้านนานะครับมาปรากฏสู่สายตาของทุกท่านนะครับกับการแสดงชุดอลังการล้านนาแว่นฟ้านครพิงค์โดยโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดอลังการล้านนาแว่นฟ้าแว่นฟ้านครพิงค์นะครับโดยโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับสำหรับช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่อยู่บริเวณด้านนอกเข้าสู่ภายในอาคารแห่งนี้นะครับอีกสักครู่เราจะเข้าสู่ในส่วนของการแสดงพระธรรมเทศนานะครับภาคบ่ายครับเจ้าหน้าที่นะครับกรุณาดูแลในส่วนของความสะอาดบริเวณด้านหน้าด้วยนะครับเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่บริเวณด้านนอกนะครับเข้าสู่ภายในอาคารแห่งนี้นะครับ
พระเดชพระลองดูส่วนร่วมในการให้การต้อนรับท่านรัฐมนตรีซึ่งท่านได้กรุณากับพวกเราชาวเชียงใหม่มาโดยลำดับวันนี้มีการถ่ายทอดสดขออนุโมทนาและซึ่งเป็นทาง NBT ได้กรุณามีในรูปแบบในประเทศไทยนะครับทำเป็นทีวีออนไลน์ให้คนสดเชียงใหม่อยู่ในโรงเรียนมีสอนเรื่องเป็นธรรมดาความหมายของคือโดยโดยและก็ต้องสิ่งเป็นผู้เป็นทางสถานีแล้วก็มีสิ่งเสียงไม่ชัดสถานีวิทยุ FM 96.0 ในเขตพระธาตุกรุงเทพในร่มบุญร่มบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7หลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีศรีกุศลสร้างมงคลยิ่งใหญ่ในพุทธศาสนาทำวัดร้างให้สวัสดีครับขอนำท่านผู้ชมมาภายในบริเวณการเทศนาธรรม4 ภาคครั้งที่ 2 ของหนเหนือณโถงแสดงนิทรรศการศูนย์การแสดงนิทรรศการสินค้านานาชาติที่จังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้ในภาคบ่ายจะพาท่านผู้ชมมาฟังพระธรรมเทศนาในงานเทศนาธรรม4 ภาคครั้งที่ 2 ของหนเหนือนะครับณจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ซึ่งการครั้งนี้นะครับจะมีพระเถระได้มาแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ครับซึ่งในการนี้คณะสงฆ์ได้จัดอย่างยิ่งใหญ่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วหลังจากครั้งที่ 1 จัดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศของพิธีและกิจกรรมในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างจะพาท่านผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศทั้งหมดตลอดจนสิ้นสุดรายการครับผมมีพระเถระมากมายไม่ว่าจะเป็นพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระเมธีเจ้าคณะภาค 1วัดหงส์รัตนารามซึ่งบัญชาการคณะสงฆ์ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิราธิบดีเจ้าคณะภาค 17เลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนใต้ซึ่งบัญชาการคณะสงฆ์ภาค 17พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรานุวัตรเจ้าคณะภาค 14วัดไร่ขิงพระอารามหลวงซึ่งบัญชาการคณะสงฆ์ภาค 14ทั้ง4จังหวัดสมุทรสาครนครปฐมสุพรรณบุรีกาญจนบุรีองค์สำคัญก็คือท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาที
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสรองประธานกรรมการฝ่ายวิชาการองค์นี้ก็พิมพ์มาอย่างนี้ก็พิมพ์มาอย่างนี้ก็อ่านไปตามที่พิมพ์ครับ ไม่รู้คนพิมพ์ผิดหรือคนอ่านผิดครับทั้งคู่ครับ ขออภัยด้วยครับวัดสุทัศน์ไม่ได้มาครับมาแต่วัดประยูรนี่พูดเป็นในสงสัยจะได้เปลี่ยนชื่อสละมั้งเนี่ยหลวงพี่เจ้าคุณพระเทพปฏิภาณกวีครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประยูรองค์นี้สำคัญครับเป็นพระที่ปิดทองหลังพระนะในโครงการกองทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระนักเทศนี่นะท่านเป็นผู้รับผิดชอบซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านประธานพระเดชพระคุณซึ่งเป็นประธานองค์เผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับพระเดชพระคุณพระเทพปวระนี่ก็ผิดอีกแล้วนี่เทพปวระเมธีนะผมอ่านไปโดนอีกแล้วเนี่ยอาศัยจำได้แม่นเพราะว่าเมื่อกี้ผมคุยกับท่านมานะพระเทพปวระเมธีรองเจ้าคณะภาค15ครับนะวันนี้ดูเหมือนว่าพระราชาคณะวัดประยุรวงศาวาสจะมาเกือบทั้งหมดวัดนะอย่างน้อยๆก็3 เทพแหละครับพระเทพปฏิภาณกวีพระเทพวชิรวาทีพระเทพปวระเมธีท่านเจ้าคุณพระราชกิตติสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุเฉลิมพระเกียรติเชียงใหม่ท่านเจ้าคุณพระราชเขมากรเจ้าคณะจังหวัดแพร่วัดพระบาทมิ่งเมืองหลวงพ่อพระราชโพธิวรคุณรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระราชปัญญาเวทีวัดท่าตอนพระราชวัชรสารบัณฑิตวัดมหาธาตุพระราชพัฒนวัชรบัณฑิตรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นวัดธาตุพระราชวชิรธรรมสุนทรเจ้าอาวาสวัดสุนทรธรรมทานนี่ก็ลูกหลานดอยสะเก็ดนะหลวงพี่เจ้าคุณเกรียงไกรเจ้าอาวาสวัดแคหรือว่าวัดสุนทรธรรมทานท่านเจ้าคุณพระสุมนศาสนกิจเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอนท่านเจ้าคุณพระศรีธรรมโสพลรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ท่านเจ้าคุณพระกิติวิมลรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้นครับผมถวายไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าคิวแน่นเอียดเลยฮะแล้วก็เกรงใจพระเดชพระคุณหลายรูปไม่ได้ประกาศชื่อท่านเลยท่านมานั่งอยู่ตั้งแต่เช้านะครับก็เท่านี้ก่อนนะครับเท่านี้ก่อนครับท่านที่เคารพครับขณะนี้กรอบด้วยเวลาอันบังควรแล้วนะครับกราบขอประธานอนุญาตเพื่อนำการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับซึ่งอยู่ในร่มบุญร่มบารมีนะครับอยู่ในร่มบุญร่มบารมีขององค์ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนธรรมราชศึกษาอันเป็นโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารคือพระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์จัดมาเพื่อเทิดท้ายองค์ราชันในชุดที่ให้ชื่อว่ามหัศการสมโภชขอประธานกราบเรียนและขอเรียนเชิญศรัทธาสาธุชนปรบมือให้การต้อนรับกับนักแสดงชุดดังกล่าวนี้ดังต่อไปนี้ครับการแสดงมหัศการสมโภชก็คือการแสดงบ่งบอกถึงช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองได้มาบรรจบครบกันแล้วนะครับใช้เวลาในการแสดง12 นาทีเราจะได้ชมการแต่งกายจากนักแสดงโรงเรียนธรรมราชศึกษาในชุดไทยเขินในชุดไทยลาวไทยใหญ่ไทยลื้อแล้วก็โชว์พิเศษเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ณ บัดนี้ครับถือว่าเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับกล้าวเกษารอยยิ้มยวนโบยโบกไปในสายลมหมู่เทพไทยเทวาเหินฟ้าข้ามน้ำลัดดอยอัญเชิญบายสีสวรรค์มาสู่อันหมายถึงมิตรภาพ
ที่น้อมนำมากำนันแด่มิตรแก้วแดนไกลและคงบ่มีคำใดที่จะกล่าวได้นอกจากคำว่าสวัสดี Sawadee, an expression way to greet and represent the sincerity and friendship among the fellow men.เรียนเชิญศรัทธาสาธุชนปรบมือให้การต้อนรับกับนักแสดงชุดดังนี้ดังต่อไปนี้ครับการแสดงมหัศการสมโภชก็คือการแสดงบ่งบอกถึงช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองได้มาบรรจบครบกันแล้วนะครับใช้เวลาในการแสดง12 นาที
เราจะได้ชมการแต่งกายจากนักแสดงโรงเรียนธรรมราชศึกษาในชุดไทยเขินในชุดไทยลาวไทยใหญ่ไทยลื้อแล้วก็โชว์พิเศษเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ณ บัดนี้ครับ รอยยิ้มเยือนโดยโบกไปไม่สายลมหมู่เทพไทยเทวาเหินฟ้าข้ามน้ำลัดดอยอัญเชิญแววสีสวรรค์มาสู่อันหมายถึงมิตรภาพที่น้องยังไม่กำนันแด่มิตรแก้วแดนไกลและคงบ่มีคำใดที่จะกล่าวได้นอกจากคำว่าสวัสดี An expressive way to greet and represent the sincerity and friendship among the Solomons.
ครับนี่คือการแสดงมหัศการสมโภชจากโรงเรียนธรรมราชศึกษานะครับเป็นเอกลักษณ์เรื่องชาติพันธุ์ที่หลากหลายได้มารวมกันอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ด้วยความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีหลากหลายสาระนะครับรายที่หนึ่งก็คือเรื่องของการฝึกนะครับผลจากการฝึกพระเดชพระคุณและศรัทธาสาธุชนได้มองเห็นแล้วนะครับพระพุทธเจ้าตรัสว่าทันโตเศโธมนุษย์เสสุในบรรดาหมู่มนุษย์ผู้ฝึกดีแล้วประเสริฐที่สุดนี่ฝึกกายยังได้อย่างนี้กายที่ได้อย่างนี้เพราะจิตใสใจสวยจึงร่ำรวยไปด้วยความพร้อมเพรียงกันดังนั้นธรรมะเรื่องสามัคคีจึงสำคัญยิ่งนะครับสามัคคีจึงมีค่ามหาศาลตลอดการก่อเกิดประเสริฐผลพลังงานสร้างโลกใหม่ให้โสพลพลังคนจึงช่วยเร่งรัดพัฒนานี่คือความสามัคคีของนักแสดงการแสดงได้อย่างนี้มันฝึกแล้วฝึกอีกนะครับจนเกิดสามัคคีทำร่วมกันนั้นดังนั้นพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณพระพรหมบัณฑิตจึงลิขิตคำคมพระพรหมบัณฑิตไว้ว่าก่อนจะลุกต้องผ่านซึ่งการล้มก่อนจะคมต้องผ่านซึ่งการทื่อก่อนจะเก่งต้องผ่านการฝึกปรือและก่อนมีชื่อจึงต้องผ่านการฝึกตนข้อคิดหนึ่งจากการแสดงก็คือได้ฉัตรอย่าลืมร่มอันนี้เป็นคำหวานของพระเดชพระคุณพระเทพปฏิภาณกวีนะครับท่านเป็นประธานองค์การเผยแผ่วัดประยุรศึกษาวาสในฐานะรองประธานกรรมการฝ่ายวิชาการโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์นะครับพระเดชพระคุณบอกว่าได้ฉัตรอย่าลืมร่มอย่าง
อย่างน้อยร่มก็มีอยู่6 ร่มด้วยกันที่เราต้องไม่ลืมตั้งแต่ร่มไม้เย็นพักผ่อนหายร้อนอาจอย่าไปตัดอย่าไปโค่นไม้นะครับร่มไม้เย็นพักผ่อนหายร้อนอาจร่มเงาญาติเย็นสบายหายเงียบเหงาร่มพ่อแม่เย็นสุขทุกบางเบาเกิดร่มเกล้าเคล้าครุกอยู่ทุกยามร่มครูร่มอาจารย์กันความเขลาเกิดชาวกล้าร่มพระราชากันศัตรูให้รู้ถามร่มพระพุทธกันร้อนผ่อนลุกลามให้โลก3เย็นชื่นกว่าอื่นใดนี่คือคำหวานของพระเดชพระคุณพระเทพปฏิภาณกวีนะครับได้ฉับอย่าลืมร่ม6 ร่มดังกล่าวแล้วและในขณะนี้เป็นอีก1 ร่มก็คือร่มเมตตาร่มบารมีในพระเดชพระคุณพระพรหมโมลีเรียนธรรม9 ประโยคขณะเป็นสมณเณรพุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่30นะครับปีพุทธศักราช2527กล่าวกับผมพลตรีนเรศจิตลักษณ์อดีตอนุศาสนาจารย์จบปทบรุ่นที่30ซึ่งเป็นรุ่นของพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณอาจารย์นะครับเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมแม่กองบาลีสนามหลวงและเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญพระเดชพระคุณนั้นเป็นชาวศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นที่ปรากฏในปัจจุบันเป็นสุดยอดแห่งพระสงฆ์องค์นักปกครองบัดนี้พระเดชพระคุณเดินทางมาถึงแล้วมวลเกล้ากอบด้วยคณะสงฆ์และคณะศรัทธาสาธุชนนั้นมีพระท่านองคมนตรีเป็นต้นเป็นประธานขอกราบถวายความเคารพและถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระพรหมโมลีด้วยความเคารพนอบนบบูชาโดยยิ่งพระเถระพรหมวิหารธรรมนำศักดิ์ศรีพระเดชพระคุณพระพรหมโมลีมุนีสงฆ์ปฏิปทาผ่องผุดพุทธวงศ์ได้ดำรงพุทธธรรมอันอำไพแม่กองบาลีสนามหลวงของปวงสงฆ์ได้เสริมทรงพระบาลีสีสดใสเมตตาธรรมนำหนุนอบอุ่นใจผ่องอำไพในคณะสงฆ์ทุกวงการกราบถวายความเคารพและถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณรักษาการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือด้วยความเคารพเรียนเชิญศรัทธาสาธุชนลุกขึ้นยืนนะครับอันเป็นการประกาศอภิจายนธรรมและคารวธรรมถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณผู้เป็นประธานในการบัดนี้ด้วยความเคารพอย่างยิ่งเมื่อคณะสงฆ์ทั้งนั้นได้นั่งลงศรัทธาสาธุชนก็นั่งตามนะครับเป็นความงดงามดีงามสง่างามในพิธีการอันสำคัญยิ่งในบ่ายนี้นะครับโดยพระท่านเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในฝ่ายคฤหัสถ์พระเดชพระคุณพระพรหมโมลีรักษาการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือแม่กองบาลีสนามหลวงโปรดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในกำหนดการต่อไปพระท่านองคมนตรีจะได้ขอประทานโอกาสน้อมถวายเครื่องสักการะแด่พระเดชพระคุณด้วยความเคารพอย่างยิ่งโดยลำดับเบื้องต้นน้อมถวายเครื่องสักการะแด่พระเดชพระคุณพระพรหมโมลีครับท่านที่เคารพครับนี่คือการแสดงมหัศการสมโภช พระท่านเกษมวัฒนชัยองคมนตรี เป็นเอกลักษณ์เรื่องชาติพันธุ์ที่หลากหลายได้มารวมกันอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ด้วยความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีหลากหลายสาระนะครับได้ที่หนึ่งก็คือเรื่องของการฝึกนะครับผลจากการฝึกพระเดชพระคุณและศรัทธาสาธุชนได้มองเห็นแล้วนะครับพระพุทธเจ้าตรัสว่าทันโตเสโสมนุษย์เสสุในบรรดาหมู่มนุษย์ผู้ฝึกดีแล้วประเสริฐที่สุดนี่ฝึกกายได้อย่างนี้
ให้ผู้ กาย อื่น ที่ได้ ก้า อ ว ย่าง ห นี้ น้า เพราะจิตใสใจสวย ผาสุขเถิด จึงร่ำรวยไปด้วยความพร้อม จะ เพรีย เห็ ง น กั ว่าน ตลอดระยะเวลา ดังนั้น อัยา ธรร วนาน มะ ที่ เรื่อ ผ่าง น สามั มา คคีจึงสำคัญยิ่ง พระ นะครับ ท่านองคมนตรี สามัคคี ทำค จึง วาม มี ดี ค่าม ให้ หา คน ศา เห็ ล น ตลอดการก่อเกิดประ พระ เสริฐ ท่าน ผล ใจร่ม พ เย็น ลังงา คน น ส เข้า ร้าง หา โลกใหม่ให้โสพลพ พ ลั ระ ง ท่า คน นจึ เทิ ง ด ช่วย ทู เร่ง ล รัด อง พั ค์ก ฒ ษั นา ตรา นี่คือความสามัค พ คี ระ ของ ท่า นั น กแสด เทิ ง ดพระพุทธศาส และกว่า นา จะแสดง ให้ ได้ มั่ อน ย่าง ค นี้ ง ต้องฝึกแล้วฝึกอีก พระ นะครับ ท่าน จนกว่า สัง จะ คม ชำ สง นาญ เคราะห์ช่วย จนเกิดสามัคคี พระ ธรรม ท่า ร่ น วมกัน เอื้อ นั้น อำนวยบรรพชิต ดังนั้นพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณพระพรหมบัณ พระ ฑิต ท่านปรีชาชาญงานยืนย พระ ง พรหมบัณฑิตไว้ว่า พระ ก่อน ท่าน จะลุก จึง ต้องผ่า เส น ริม ซึ่ง ส่ การ ง ล้ม คนหลายค ก่อน น จะคม จน ต้อง ได้ ผ่าน ดี ซึ่งการทื่อ นี่คือพระ ก่อน ท่า จะ น เก่ง เกษม ต้องผ่านการฝึกปรือ เกษม และ วัฒน ก่อน ชัย มีชื่อ องค จึง มน ต้อง ตรี ผ่านการฝึกตน ข้อคิดหนึ่งจากการแสดงก็คือได้ฉัตรอย่าดื่มร่ม ท่านแข อั ก น ผู้ นี้ มีเกี เป็ ยร น ติทุกท่าน คำหวา ครั น บ ของพระเดชพระคุณ ขณะนี้ พระเทพ นะครับ ปฏิ เราจะขออนุญาตในการบันทึกภาพความสวยงามและสง่างามของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมขอความกรุณาทุกท่านปิดเสียงโทรศัพท์มือถือนะครับ ตามองตรงมาข้างหน้านะครับ หลังไม่พิงพนักเก้าอี้ซึ่งตอนนี้ช่างภาพนะครับ จะทำการบันทึกภาพซึ่งจะบันทึกภาพในส่วนของพระภิกษุสงฆ์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นจะขออนุญาตบันทึกภาพในส่วนของท่านประธานนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญช่างภาพประจำจุดถ่ายภาพครับ หลังจากที่ช่างภาพประจำจุดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นการบันทึกภาพมุมสูงนะครับ กราบขอบคุณทุกท่านครับสำหรับช่วงนี้นะครับการบันทึกภาพของจังหวัดเชียงใหม่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ในส่วนของพิธีการในลำดับต่อไปครับ ในกำหนดการนี้กล่าวขอประธานกราบอาราธนาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้ง10รูปได้ขึ้นสู่อาสนสงฆ์ในมณฑลพิธีกอบด้วยพระเดชพระคุณพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมรักษาการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือแม่กองบาลีสนามหลวงวัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นประธานพระเดชพระคุณพระพรหมวชรเมธีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 9วัดอรุณราชวราราม
พระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุดอยสุเทพพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7วัด7ยอดพระอารามหลวงพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรานุวัตรครับอยู่ลำดับที่4นะครับพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรานุวัตรเจ้าคณะภาค14วัดไร่ขิงพระอารามหลวงนะครับพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7วัด7ยอดพระอารามหลวงพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดท่าตอนพระอารามหลวงพระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนวัดพระธาตุริพูนชัยพระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์ดร.รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารพระเดชพระคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะภาค6วัดสังเวชวิทยารามและโดยที่สุดพระเดชพระคุณพระเทพวชิราธิบดีเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนและแม่ฮ่องสอนธรรมยุทธวัดป่าดาราพิรมพระอารามหลวงขอประธานกราบพระธนาณบัดนี้ครับในมหาสมาคมนี้ยังมีพระเถรานุเถระพระสงฆ์สมณศักดิ์ซึ่งได้มาฉลองพระราชศรัทธาอีกเป็นจำนวนมากอาทิท่านเจ้าคุณพระประชานาถมุนีพระราชคณะฝ่ายวิปัสสนาธุระวัดดอนจันทร์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรรัตนาพรวัดอรุณราชวรารามพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเมธีวัชรบัณฑิตพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7พระเดชพระคุณพระวชิรปัญญาพรเลขานุการเจ้าคณะภาค14พระเดชพระคุณพระสิทธิสิงหเสนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7พระเดชพระคุณพระโสพลวชิรวาทีวัดประยุรวงศาวาสพระเดชพระคุณพระวชิรกิจโสพลวัดบ้านขุนพระเดชพระคุณพระเมธีวชิรธรรมวัดพระธาตุพระเดชพระคุณพระวิมลวัฒนคุณวัดปทุมคงคาพระเดชพระคุณพระปริยัติธาดาวัดกัลยาณมิตรเป็นต้นนะครับการแสดงของมหัสการสมโภชเมื่อสักครู่นี้นะครับอีกหนึ่งความหมายซึ่งชุดแสดงจากโรงเรียนธรรมราชศึกษาอันหมายถึงเราท่านทั้งหลายในที่นี้นะครับได้อัญเชิญตราสัญลักษณ์72พรรษาพระมหากรุณาธิคุณในพระองค์มาเป็นมิ่งเป็นขวัญเป็นสรรพสิริมงคลกับประชาชนผู้เป็นประสบนิกรโดยมีร่มมากางกั้นซึ่งก็หมายถึงร่มพระราชาและก็ร่มพระพุทธศาสนาดังกล่าวแล้วนะครับในกำหนดการต่อไปศรัทธาสาธุชนผู้เป็นประสบนิกรเราท่านทั้งหลายจะได้เข้าสู่พิธีนี้ด้วยความจงรักภักดีโดยทั่วกันนะครับพระพุทธศาสนาสถิตสถาพรอยู่คู่กับประเทศชาติกำลังหลักก็คือคณะสงฆ์ได้เผยแผ่ธรรมประกาศธรรมเทศนาอย่างวันนี้มีการเทศธรรมาสเดียว2ธรรมาสในภาคบ่ายเพื่อต้องการให้ชุมชนมีศีลมีธรรมชุมชนใดสามัคคีเป็นที่ตั้งชุมชนนั้นมีพลังสุขสันต์ทั่วชุมชนใดมีศีล5รักษาตัวชุมชนนั้นไม่หมองมัวจากปลอดภัยชุมชนใดบำเพ็ญทานการกุศลชุมชนนั้นบุญบันดลมงคลให้ชุมชนใดเจริญภาวนารักษาใจชุมชนนั้นจักยิ่งใหญ่ไปอีกนานชุมชนใดกตัญญูรู้หน้าที่ชุมชนนั้นเกิดคนดีที่สืบสารชุมชนใดมีเมตตาสาธุการชุมชนนั้นสุขสำราญเบิกบานใจและวันนี้ชุมชนใดฟังธรรมคำพระสอนชุมชนนั้นจักนั่งนอนเป็นสุขใสสุดท้ายชุมชนใดกราบไหว้พระรัตนตรัยชุมชนนั้นจักพ้นภัยสุขใจเอ่ยบัดนี้กอบด้วยเวลาอันบังควรแล้วขอประธานกราบเรียนเชิญพระท่านองคมนตรีได้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยถวายเครื่องราชสักการะถวายความเคารพโดยลำดับณบัดนี้เรียนเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนประนมมือนะครับเรียนเชิญทุกท่านสงบนิ่งถวายความเคารพพระรัตนตรัยไปพร้อมกับพระท่านองคมนตรีผู้เป็นประธาน
เรียนเชิญทุกท่านนั่งลงครับมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสระนังคัจฉามิธัมมังสระนังคัจฉามิสังฆังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสระนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสระนังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะภูขสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัดสมาสีลังวิโสวันทะเยวิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะปริตังปรูทะมังคลังวิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาศายะปริตังปรูทะมังคลังวิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาศายะปริตังปรูทะมังคลังสลัจจังสเสนังสะพันธุงนลิทังปลิตวานเมตังสเมตาพัทันตาอเวกิตาจิตาปริตังพนันตุสักเคกะเมจรูเปกิลิสิกาลตเตจันตาลิเควิมาเนติเปรเทจักาเมตรุวนาคาอะเลเอหาวัตถุมิเขเตภูมาจยันโตเทวาชลทาลวิสเมยักขกันรัปนา
อาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะละวัจนังสาดาโพเมสุนันโตธรรมัสสะวนกาโลอายัมปะทันตาธรรมัสสะวนกาโลอายัมปะทันตาธรรมัสสะวนกาโลอายัมปะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิสัมพุทเทอาทวีสัญญทวาทสัญจสหัสสเกปัญจสัตตสหัสสานินะมามิสิรสาเตสังธรรมันจะสังขันจะอาทะเรนะนะมามิหังนะมะการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสตัวสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญญจตุวิสติสหัสสเกทัสสะสัตตสหัสสานินะมามิสิรสาหังเตสังฆัมมันจะสังขันจะอาทะเรนะนะมามิหังนะมะการานุภาเวนะอันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสตัวสัมพุทเทตระสเตอาตจัตตาลิสัสหัสสเกวิสติสัตตสหัสสานินะมามิสิรสาหังเตสังธรรมันจะสังขันจะอาทะเรนะนะมามิหังนะมะการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสัตโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากาตัตเตวะเตนิทันนะโมมหาสังฆัสสะภิวิสุทธัสสิระทิทิโนนะโมโอมัตยารัตถัสสะรัตนัตยัสสะสาธุ
กังนะโมโอมะกาติตาสตาสวัตตุตยาสปินะโมการาปะภาเวนวิขาชันตุปัตถวานะโมการานุภาเวนะสุปฏิโหตุสัพพทานะโมการาสเตเจนะวิธิมหิโอมิเตชวาเสวนาจะภารานังปันดิตานันจะเสวนาปัวชาจะปัวชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรัวปเทสวาโสจะปวงเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมภาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังภาหุสัจจันจะสิบปัญจวินโยจะสุติขิโตสุภาสิตาจยาวาจเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตถาราสสังฆโหอนาคุลาจักกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังกานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัจจานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญยุตากาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตะโพจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานัสทัสสนังนิพพานัสสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยาสนกัมปฏิอโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานัสสะปัทธมปราชิตาสัพพัตตโสทิงอาจันติตันเตสังมังคลมุตตมันติยังกินจิเวตังอิทวาหุลังวาสักเกสุวายังรัตนังปณิตังโนอาติตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังอนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาจะคาสักกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุยัมพุทธเศรษโธปริวันนะเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมโมนวิจจติธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยปุคคลาอัตตสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขินายยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาพลานิธรรมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยสุปยุตตามนัสสะปันเนนะนิกามิโนโค
ธรรมศาสนามิเตปฏิปัตตามตังวิไทยหรัตถามุทานิพุติงกุญชมานาอิธรรมปิสังเขรัตนังอนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังวิลาตจิตตายติเกสวัตวิงเตขีนภิชาอวิรุณหิชันธานิพพันติธีรายทายัมปฏิปุอิตัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังโทจติริยัญจะสัมภาทังอเวรังอสปัตตังเตทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสวิคตเมโทเอตังสติงอเทไทยพรหมเมตังวิหารังอุเทตินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเขตังนิกาตุขาปัสสยังปุณเรติเยติอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆอัปปมาณวันตานสิริงสปานิอหิวิจิกาตปะเทอุณนานาภิสรพัวมัวสิกากตาเมราคากตาเมปริตตาปฏิกมันตุตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังอัตถิโลเกสีลคุณโนสัจจังโสใจยนุตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตตรังอาวัตติตวาธรรมพรังสริตวาปุพเกสิเนสัจจะพลมวัสสายสัจจกิริยมกาสหังสันติปัฏฐาอปัตตนาสันติปาทาอวันจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทปฏิกรรมสหัสเจกเตไมหังมหาปัจฉริโตสิเกวัตเทสิโสรสกเรสานิอุตกังปัตตวายทาสิกีสัจเจนะเมสโมนาติเอสาเมตาจะปารมีติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวากาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกนิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทัตถินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติวิปัสสิสนามาตุจักขุมันตัสสะสิเรม
โตติเกสปินามาตุสัพพภูตานุกัมปิโนเวสภูสนามาตุนาหาตกาสตปัสสิโนนามาตุกัปุสันปัสสมาระเสนาปมัชชิโนโกนาคมนาสนามาตุพรามนาสหุเสมโตกาสปัสสนามาตุเวปโมตตัสสะสัพพติอังเกรสาสนามาตุสักยโปตตัสสะสิริมโตโยอิมังธัมมมเทเสสิสัพพทุกขาปโนทนังเยจาปินิพุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุงแต่ชนะอภิสุนามหันตาเวตัสสารทายิตังเทวมนุสสานังยังนามาสันติโคตมังวิชชาจรณสัมปันนังมหันตังเวตัสสารทางวิชชาจรณสัมปันนังพุทธังวันธามโคตมันติสักกตวาพุทธรัตนังโมสถังพุทธมังวรังอิตังเทวมนุษสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวุปัสสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโมสถังพุทธมังวรังปริราหูปัสสมนังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปัตถวาสัพเพพยาหูปัสสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโมสถังพุทธมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเทนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปัสสเมนตุเตนะติเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุตุรัตนังพุทธัสสมังนัตถิตัสสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุตุรัตนังธรรมัสสมังนัตถิตัสสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุถุรัตนังสังฆัสสมังนัตถิตัสสมาโสติภวันตุเตทุกขปัตตาจนิทุกขาปยาปัตตาจนิปยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภทังปุญญสัมภทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยังตทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาวิรตาโหนตุขาจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพะโสภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสธาโสทิภวันตุเต ข
ข้าพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้ง10 รูปได้เจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลจบลงแล้วในกำหนดการต่อไปศรัทธาสาธุชนเราท่านทั้งหลายจะได้น้อมสดับรับฟังพระธรรมเทศนา2 ธรรมาสน์นะครับวันนี้การแสดงธรรมเป็นการนำพระธรรมมาประกาศแล้วก็เป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาดังที่เราท่านทั้งหลายได้ทราบมาตั้งแต่ต้นการแสดงธรรมเป็นการนำคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าสู่จิตใจของประชาชนธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดมีค่าสูงสุดเพราะฉะนั้นคนโบราณจึงถวายการบูชาธรรมที่เป็นรูปธรรมที่เราเห็นก็คือองค์แสดงพระธรรมเทศนาจะได้รับอาราธนาขึ้นนั่งธรรมาสน์ธรรมาสน์มาจากคำว่าธรรมะบวกกับอาสนะแปลว่าสถานที่นั่งแสดงธรรมเมื่อพระสงฆ์แสดงธรรมพระสงฆ์ทั้งหลายไม่ว่าจะมีสมณศักดิ์สูงกว่าองค์เทศอย่างไรก็ตามก็ต้องประนมมือฟังธรรมการแสดงธรรมนั้นมีทั้งพระธรรมเทศนาที่เรียกว่าธรรมาสน์เดียวหรือธรรมาสน์เดียวและธรรมเทศนาธรรมาสน์คู่หรือเทศคู่หรือปุจฉาวิสัชนาปุจฉาวิสัชนานั้นเป็นการเทศที่ต้องอาศัยองค์ความรู้และภูมิธรรมที่ไร้ขอบเขตต้องใช้คำว่าไร้ขอบเขตถ้าเป็นจอมยุทธก็ต้องเป็นจอมยุทธไร้เทียมทานไม่ใช้กระบี่เพราะทุกอย่างเป็นอาวุธได้หมดองค์เทศวันนี้ประกอบด้วยพระเดชพระคุณพระเทพวชิระวาทีเดี๋ยวพี่ดีกว่าพระเดชพระคุณพระเทพวชิระวาทีหรือท่านเจ้าคุณชัยวัฒน์ธรรมวัฒโนพระเดชพระคุณรูปนี้ครับเป็นปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ธรรมนิเทศมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะครับจากมหาวิทยาลัยและก็เป็นพระมหาเถระที่ได้รับถวายรางวัลที่สำคัญมากมายโดยเฉพาะเนี่ยนะสื่อมวลชนได้ถวายเกียรติท่านที่สำคัญก็คือเป็นพระนักเทศผู้ใช้ภาษาไทยได้ดีเยี่ยมเป็นที่ประจักษ์นะครับเมื่อสมัย40 ปีที่แล้วผมอายุ20 กว่าลูกสาวผมเรียกหลวงพี่รอเรือรอเรือเป็นพระที่ใช้รอเรือได้อร่อยที่สุดชัดเจนที่สุดเกียรติคุณทั้งหมดที่กล่าวมานั้นเนี่ยยังไม่เท่ากับความเป็นศิษย์หลวงตาแผลเยื่อไม้พระครูพิสารธรรมโกศลพระผู้ใช้ทั้ง2 ปากคนกับปากกากลายมาเป็นหลวงตาแผลเยื่อไม้อันนี้เป็นศัพท์ของหลวงตาเองปาก2 ปากคือปากคนได้แก่พูดเทศปากกาได้แก่เขียนนั้นศิษย์ของหลวงตาแผลเยื่อไม้อยู่เป็นสงฆ์จึงเป็นศีลแก่พระศาสนาเมื่อลาสิกขาก็ไม่มาเป็นอนาถาให้กับสังคมใช่วัดประยุรวงศาวาสนั้นมีพลังแห่งครูบาอาจารย์สิงสถิตอยู่ทุกอนูนะอย่างที่ผมเคยพูดกับสาวแย่ว่าเสาไฟฟ้าวัดประยูรก็เทศได้ต้นไม้ก็เทศได้แม้แต่เด็กล้างถ้วยล้างชามอยู่ในวัดก็เทศได้เขาจึงเรียกว่าศิษย์มีครูเหมือนงูมีพิษผมเคยถูกห้ามไม่ให้พูดนะบอกสุรินทร์อย่าไปพูดศิษย์มีครูเหมือนงูมีพิษเนี่ยองค์ห้ามผมเป็นพระราชาคณะชั้นธรรมอยู่แถวทางใต้นั่นนะบอกเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่ดีบอกไม่ใช่ศิษย์มีครูเหมือนงูมีพิษหมายถึงมันมีฤทธิ์มีเดช
เหมือนศิษย์วัชนะเนี่ยสองคนเนี่ยหรือหลวงพี่เจ้าคุณด็อกเตอร์เมธีศาสตราจารย์หลวงพี่หันษานั่นนะศิษย์มีครูเหมือนงูมีพิษมีฤทธิ์มีเดชนะเพราะฉะนั้นวัดประยูรนี่ตั้งแต่เจ้าวาดมาเลยจึงมีพระเดชแล้วก็มีพระคุณพระเดชทำให้ญาติโยมอบอุ่นพระคุณทำให้ญาติโยมเย็นใจโอ้ยสมัยเราบวชพรรษาแรกไปเทศกันแถวโคราชนี่ยิ่งกว่าคอนเสิร์ตอีกท่านเป็นศิษย์หลวงตาแพรเยอะไม้เราเป็นศิษย์หลวงพ่อบุตรวัดดาวดึงประโยค9ใหม่ๆเลยกำลังฮอต ครับวันนี้ท่านเทศกับใครไปนิมนต์องค์ไหนมาเทศคู่กับปรมาจารย์นี่เป็นอดีตสมณเณรธรรมาทองนะครับอ่านว่าสมณเณรธรรมาทองนั้นก็คือบันไดสู่นักเทศมืออาชีพสืบทอดวิถีการเทศที่ถูกต้องตามแบบโบราณอาจารย์โครงการส่งเสริมวิชาการเทศนาธรรมสมณเณรธรรมาทองนี่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกรมการศาสนาโดยมีเมตตาร่วมบารมีในพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสได้จัดขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ60 พรรษาในปีพุทธศักราช 2558 มีจำนวนสมณเณรทั้งหมด273รูปนะครับและก็1สมณเณรธรรมาทองก็คือรูปนี้แหละครับ2รูปที่แล้วเนี่ยได้ฉลองพระราชศรัทธาในหลวงโดยการเทศเดี่ยวหรือเทศธรรมะเดี่ยวนั่นก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะเจ้าคณะภาคหนึ่งประทับใจเหลือเกินบอกจะติดกันเทศก็ไม่กล้าเพราะเห็นเป็นพิธีหลวงนะฮะลงมาจากธรรมะแล้วติดได้นะครับแต่องค์นี้นี่ก็คือเทศ2ธรรมาสกับอาจารย์นะครับคือพระครูประหลัดธินวัฒน์ญาณสิทธิวาทีครับนักธรรมชั้นเอกรัฐศาสตร์บัณฑิตและศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตปัจจุบันนี้เป็นเจ้าวาดวัดยางกวงอำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่35องค์น้อยๆถ้าไม่ได้ล่มห่มผ้าเหลืองเมืองทั้งเมืองก็เหมือนจะมอดไหม้ตอนเป็นเด็กเล็กเป็นลูกกำพร้าใครเอามาเลี้ยงท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ด็อกเตอร์นี่ประธานสงฆ์วัดโลกโมลีถ้าไม่ได้ผ้าเหลืองห่มล่างก็จะไม่ปรากฏเกียรติยศเกียรติคุณอย่างนี้วันนี้ถ้าดูตามภาษาชาวบ้านหรือทางโลกเนี่ยฟลายเวทกับเฮฟวีเวทนะไม่ใช่ไฟเวทธรรมดาครับมินิไฟเวทด้วยครับ แต่ถ้าดูทางธรรมนี่คือศิษย์กับอาจารย์นี่คือสิ่งที่คนโบราณนิยมทำกันคือสอนกันบนธรรมาสน์นี่ถ้าเอาชีวิตรอดลงมาได้ก็จะดังนะท่านนี่เป็นวันประกาศว่าพระครูประหลัดธินวัฒน์ญาณสิทธิวาทีแสดงพระธรรมเทศนาปุจฉาวิสัชนา2ธรรมาสน์เมื่อเป็นสมณเณรก็เรียนรู้กับครูสอนทุกขั้นตอนฝึกฝนอดทนได้ศึกษาธรรมนำปฏิบัติขัดเกลาใจได้กราบไหว้พระอุปชาสาธุการฝึกหัดพูดฝึกการเทศวิเศษแท้ไม่ผันแปรพยายามไปแผ่ไพศาลในที่สุดฝึกฝนจนชำนาญครูอาจารย์ต่างยอมรับกับวาทีจึงได้มีโอกาสถวายพระธรรมเทศนาในวันนี้และเป็นการพิเศษเทศนาพุทธาวิสัชนาสมธรรมาสนะครับซึ่งคนสมัยปัจจุบันนี่ไม่ค่อยได้ฟังกันแล้วข้างหลังตื่นได้แล้วท้ายๆนนน่ะไปเฝ้าพระอินทร์กันเนี่ยตื่นได้แล้วเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกว่าเทศ2ธรรมาสนั้นมีความเพลิดเพลินเจริญในธรรมขนาดไหนเข้าสู่พิธีการและบัดนี้ก็ด้วยเวลาอันบังควรยิ่งแล้วขอประธานกราบเรียนเชิญพระท่านองคมนตรีได้ถวายพัดรองแด่พระสงฆ์องค์แสดงพระธรรมเทศนาทั้ง2รูปณบัดนี้ขอกราบเรียนเชิญครับนี่คือผลแห่งพระราชศรัทธาที่สมเด็จบรมพิตรพระราชสมภารพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐทรงตระหนักถึงความสำคัญและความยิ่งใหญ่ของธรรมะทรงพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวง
ในโครงการกองทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับประสงค์ไทยหนึ่งในบรรดาทุนทั้งหลายก็คือทุนนักเทศหลวงโดยวัดประยุรวงศาวาสพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณรองสมเด็จพระราชาคณะพระพรหมบัณฑิตเป็นองค์รับผิดชอบผลิตนักเทศประกาศธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจำนวนมากหลวงตาแพรเยี่ยมไม้ได้นิพนธ์เอาไว้นะครับสุดสูสังละพะเตปัญญังโปรดตั้งใจฟังเถิดโยมจ๋าฟังด้วยดีจะได้ปัญญาบรรเทากามาอารมณ์มานอย่าคิดฟังด้วยหวังฮาเฮเหมือนดูยี่เกจะเสียแก่นสารละครยี่เกนั้นเขาต้องการให้เราและท่านหลงเมามัวเขาเย้าเขายั่วให้เราหัวร่อลืมแม่ลืมพ่อลืมลูกลืมผัวเพราะหลงยี่เกซะจนลืมตัวเฝ้ามามัวแต่มายาส่วนการเทศมีเจตจำนงให้เราเลิกหลงกิเลสตัณหายกจิตตั้งในสังขาราพิจารณากายของตนเป็นอาทิลำดับจากนี้พระท่านองคมนตรีจะได้อธิษฐานจิตจุดเทียนดูหนังสือเทศจุดเทียนส่องธรรมและจุดเทียนเครื่องทองน้อยบูชาธรรมโดยลำดับณบัดนี้พระเดชพระคุณพระเทพวชิรวาทีได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูวิริยะธรรมโกพระครูวิวิธธรรมโกศลต่อมาได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่พระพิจิตรธรรมภาทีพระราชธรรมวาทีและพระเทพวชิรวาทีตามลำดับราชทินานามของพระคุณท่านนั้นประกาศถึงเนมิตกันนามในความเป็นองค์แสดงธรรมที่ยิ่งใหญ่และเป็นที่เจริญพระราชศรัทธาตามลำดับที่ปรากฏดังมีกวีพจน์ที่น้อมถวายความว่าพระเดชพระคุณพระเทพวชิรวาทีคมกวีงดงามความหยาดหวานจรัสรุ่งจรุงเลิศประเสริฐการเพราะพริ้งผ่านพระธรรมล้ำลีลาพระธรรมกถึกธรรมทานแห่งการให้จะลงใจรุ่งเรืองประเทืองล่าธรรมรสธรรมรักหลักวิชาเทศนายิ่งยอดตลอดกาลพระมาจโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชลีอนัทิวรังอยาจทาสันติทะสัตตาปรชกชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชังอิทานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปรินิพพานะโตปัฏฐายะสัตตะสัทถีสังวัชรุตระปัญจสัตตาธิกานิทเวสังวัชระสหัสสานิอติกันตานิปัจจุปันนะการวเสนะจิตตมาสัสสะจตุถังทินังวรวเสนะปนะคารุวาโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานาสาสนายุกาละคณนาสันลักเขตภาติสิริสุภมัสสดุ
พระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่วันเสด็จดับขันธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นบัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,567 พระวรรษาปัจจุบันสมัยเมษายนมาสสุรทินที่4พฤหัสบดีเป็นปัจจุบันวาลพระพุทธศาสนายุการแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นมีนัยยะอันพุทธบริษัทจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตมันติณบัดนี้อาตมภาพจักรับประทานแสดงพระธรรมเทศนาในกาเลนะธัมมัสสวนกถาพรรณนาว่าด้วยอานิสงส์แห่งการฟังธรรมตามการย่อมนำสุขมาสู่ตนเพื่อเป็นการสดสงองค์ศรัทธาประดับปัญญาบารมีเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีเสริมธรรมเสริมปัญญาเพิ่มพูนอัปปมาทธรรมสัมมาปฏิบัติปรารภโครงการเทศนาธรรม4 ภาคทั่วไทยครั้งที่2ณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ7 รอบพระชนมพรรษาตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคล28 กรกฎาคมพุทธศักราช 2567 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุครบ6 รอบ72 พรรษาซึ่งวาระนี้เป็นวาระของหนเหนือได้มีฉันทะสมานเป็นสามัคคีประกอบด้วยโครงการกองทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยสำนักงานองคมนตรีศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติคณะสงฆ์ภาค7มีคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนและจังหวัดแม่ฮ่องสอนตลอดไปจนถึงมีคณะท่านนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเพื่อให้เกิดเป็นพลังสมานสามัคคีและความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องด้วยบทประพันธ์ว่าความรักของคนไทยกับในหลวงคือความรักความหวงความห่วงหาพระองค์รักห่วงหวงปวงประชาไทยทั่วล่า
ก็พลีพรักรักพระองค์อัตมภาพข้าพระพุทธเจ้าปวงชนชาวไทยประกอบด้วยใจจงรักภักดีจัดเทศนาในคราครั้งนี้ตามบุญวิธีสถิตที่ดวงใจอันบุญยกิจสิทธิมงคลเพิ่มพูนกุศลทุกการสมัยด้วยเจตจำนงเจาะจงจอมไทยทรงปราศจากโรคภัยไร้ขันธมารด้วยเหตุนี้จึงทำให้เกิดพลังสามัคคีและพลังแห่งความกตัญญูกตเวทีอย่างยิ่งใหญ่ดังที่เป็นประจักษ์ในมณฑลพิธีแห่งนี้บัดนี้ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกเมธีชนทุกท่านจงตั้งมโนน้อมรองรับรสพระพุทธพจน์เทศนาสืบต่อไปอิโตปรังเบื้องหน้าแต่นี้ไปอาตมภาพทั้งสองจักได้ประคับประคองฉลองศรัทธาเป็นไปในทำนองปุจฉาวิสัชนาสองธรรมาสก็แลตามธรรมเนียมแห่งพระธรรมกถิกาจารย์จำต้องมีการสมมุติมอบหมายถวายตำแหน่งให้แก่กันและกันในขั้นต้นนี้เสียก่อนทั้งนี้เพื่อให้เกิดความสะดวกแก่พระธรรมกถึกผู้แสดงและความแจ่มแจ้งแก่บรรดาท่านสาธุชนผู้สดับวามะโตธรรมาสเนนิสินนังสมนามิวาระนี้อัตมภาพจึงขอน้อมสมมติพระเดชพระคุณผู้สังฆชินบทพุทธชิโนรสซึ่งสถิตปรากฏอยู่ณบุรพภักษ์ธรรมาสเบื้องหน้าพระเดชพระคุณรูปนี้กล่าวว่าเป็นอาจารย์ของพระนักเทศน์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นนักเทศน์ธรรมะทองนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงตลอดไปจนถึงนักเทศน์มหาชาติพระเดชพระคุณมีราชทินานามปรากฏตามสัญญาบัตรที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าพระเทพวชิรวาทีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารกรุงเทพมหานครพระเดชพระคุณถือได้ว่าเป็นเนตินักเทศน์คือนักเทศน์ที่เป็นต้นแบบและมีปรีชาสามารถดังราชทินานามของท่านคือพระเทพวชิรวาทีก็แปลว่าพระราชาคณะชั้นเทพผู้แสดงธรรมดุจเพชรกวีธรรมลิขิตท่านเชี่ยวชาญในการประพันธ์หนังสือธรรมะวิจิตรอัฏฐสุนทรท่านนั้นบรรยายธรรมได้อย่างไพเราะทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดบัดนี้จึงขอน้อมสมมุติมอบหมายถวายตำแหน่งให้พระเดชพระคุณพระเทพวชิรวาทีโปรดได้รับธุระภาระในส่วนแห่งพระสกวาทยาจารย์อันมีหน้าที่ในการปุจฉาไต่สวนทวนถามธรรมไปตามลำดับสยเมวาหังอัตตานังสมนามิส่วนอัตมภาพยังเป็นผู้น้อยด้อยโดยความสามารถ
จึงขอถดถอยมารับหน้าที่เป็นผู้แสดงในตำแหน่งแห่งพระปรวาทยาจารย์มีหน้าที่ในการวิสัชนาตัดสมาสาทโวเพราะฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกเมธีชนผู้มีบุญทุกท่านจงได้โปรดตั้งโสตประสาทปานประหนึ่งว่าเป็นภาชนะทองอันจะรองรับรสพระพุทธพจน์เทศนาเพื่อให้เกิดธรรมัสวนานิสงส์ตรงความมุ่งหมาย5ประการคือ 1. ได้รับความรู้ใหม่ 2. ได้วิจัยเรื่องเก่า 3. ได้บรรเทากังขา 4. ได้พัฒนาความคิด 5. ได้ทำจิตของตนให้เบิกบานผ่องใสพันเตสกวาทาจริยะขอพระเดชพระคุณพระสังฆชินบทพุทธชิโนรสผู้ได้รับสมมุติสมัญญาโปรดได้ดำเนินเนื้อความตามบุรพประโยคถาเริ่มแจกแจงแสดงพระสัทธรรมเทศนาเพื่อประดับสติปัญญาบารมีสร้างเสริมกุศลบุญญาราศีในธรรมัสวนะใหม่และเพิ่มพูนกำลังใจในสัมมาปฏิบัติแก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัทสืบต่อไปก็มีณกาลบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัฏฐโคสกวาทาจริโยระโหคโตสัตถุธัมมังวิจินันโตเตสุธัมเมสุกังขังอุปาเทตวาอัตนาวิสัชเชตุงอสักโกนโตเยนะปรวาทาจริโยเตนุปสังคมิอุปสังคมิตวาวันทนังกตวาอัฏฐปัญหังปุจจติติวาระบัดนี้อาตมภาพได้รับแล้วซึ่งสมมุติกรรมคำมอบหมายสมมุติหน้าที่จากพระผู้เป็นเจ้าผู้สังฆชินบุตรพุทธชิโนรสซึ่งสถิตปรากฏณธรรมาสเยื้องเบื้องใช่ไหมใช่ครับทราบไปด้วยครับ ไม่ใช่ครับเขาบอกว่าทราบไปด้วยควรจะถามว่าทราบยังไงทราบยังไงครับ พูดอย่างอื่นเป็นไหม ที่บอกว่าทราบไปด้วยเนี่ยคือวันนี้เทศครั้งแรกและก็ครั้งสุดท้าย สุดท้ายเลยเหรอครับอ้าวเขาไปจัดทุกวันทุกเดือนเมื่อไหร่แล้ว แล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้มาเทศอีกครั้งสุดท้ายของปีนี้อ๋อครับนะผมอ่านป้ายแล้วเทศนาธรรม4 ภาคครับ
เขาคงเขียนตกประโยคแรกไปหน่อย ยังไงครับ หน้าเทศนาธรรมมันตกไปประโยคหนึ่ง ว่าไงครับ ตกคำว่ามหกรรม อ๋อมหกรรม มหกรรม เทศนาธรรม เทศนาธรรม เพราะไม่เคยเทศที่ไหนมีผู้ฟังมากขนาดนี้ ท่านพระครูเคยเทศมีผู้ฟังมากขนาดนี้ไหม ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ ถามจริงๆ ครับ มาเทศวันนี้ดีใจหรือว่าหนักอกหนักใจเป็นยังไงมั่ง จะเอาความจริงไหมครับ อ้าว เป็นพระจะมาโกหกได้ไงเล่า ก็ต้องพูดจริงสิ ตอนหน้าองคมนตรีก็อยากจะพูดให้มัน ดีสักหน่อย เป็นเจ้าวาดจะมาโกหกลูกวัดไม่ได้นะ ดีใจไหม ดีใจครับ ดีใจ ครับ ที่ว่าดีใจเนี่ยดีใจว่าได้มาเทศ หรือว่าดีใจที่จะได้กันเทศ มันดีใจเรื่องอะไร ดีใจเพราะได้มาเทศครับ อ๋อกันเทศไม่เอา เอาครับ โอ้ดูหน้าแข็งแรงจัง เอานะ เอาค ก รับ ลัวโยมไม่ได้บุญ ใช่ครับ โอ้รู้ไหมว่าทำไมวันนี้ ท่านพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการมามากญาติโยมมาเยอะถึง 5,000 กว่า ครับ พระท่านองคมนตรีก็สละเวลามาเป็นประธาน เพราะฉะนั้นท่านรู้ไหมว่าทำไมญาติโยมและท่านพระเถรานุเถระจึงมากันมากขนาดนี้ ไม่รู้ครับ แสดงว่าโง่ น้อมรับโดยก้าวครับ โง่มันมีหลายโง่นะโง่แบบไหน 1 โง่เง่า ครับ 2 โง่มีแง่ โง่เง่าเนี่ยไม่รู้จริงๆแต่โง่มีแง่แต่เขาเรียกแกล้งโง่ โง่แบบไหน น่าจะเป็นโง่เง่าเลยแหละครับ สาธุนิมนต์โง่ไปนานๆ ถ้าไม่รู้จะบอกให้ ครับ การที่ท่านพระเถรานุเถระและญาติโยมมามาก ไม่ได้มาเฉพาะในเมืองไทยนะต่างประเทศก็มาฟังวันนี้แม่ชีทองสุกนาม7 สีบินมาจากฮ่องกง โอ้สาธุ มาฟังเทศด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้คนมามาก ที่มามากเนี่ยมีอยู่4 เรื่อง 4 เรื่องครับ เรื่องอะไรบ้างครับ มีอยู่4 เรื่อง 1. มาเพราะความจงรักภักดี มาเพราะความจงรักภักดี ครับ ต่อเลยครับ นับเลขไทยเป็นไหม 1. มาเพราะความจงรักภักดีครับ อ้าวโง่ต่อไปอีก นับ 2ไม่เป็น 3ไม่เป็นเหรอ 2 แล้วครับ เอาผมบอกไปแล้ว1มาเพราะอะไรจำได้เปล่า 1. มาเพราะความจงรักภักดีครับ 2. มาเพราะไม่มีที่จะไป 2. มาเพราะไม่มีที่จะไป ก็ที่อื่นเขาไม่มีเทศอย่างนี้ไปได้ทำไมไปทำไมเล่า อ๋อใช่ เพราะมีที่นี่ที่เดียวต้องมาที่นี่
3มาเพราะเลื่อมใสศรัทธา 3มาเพราะเลื่อมใสศรัทธา ปรารถนาที่จะได้ฟังเทศน์ฟังธรรม โอ้ และ4ไม่ใช่เลื่อมใสศรัทธา เป็นอะไรครับ ถูกเกณฑ์ให้มา หลวงพ่อพูดให้ดีนะครับ อ้าวคือถูกเชิญมาถูกนิมนต์มา ถูกเชิญมา แต่ผมเป็นลูกคนโบราณก็พูดแบบเก่าๆอ่ะถูกเกณฑ์ให้มาคือเชิญมาเชิญมาถูกต้องครับนิมนต์มาเพราะนั้นมี4เรื่อง แต่ว่ามาแล้วดีทั้งนั้นครับท่านพระครูถามจริงๆเถอะครับเป็นคนไทยไหมผมก็ต้องเป็นคนไทยสิครับหน้าอย่างท่านเหลือคนไทย ไทยแน่นะไทยแน่ครับถ้าท่านบอกว่าท่านเป็นคนไทยไหนบอกสิว่าเขาบอกคนไทยเนี่ยเป็นคนโชคดีที่สุดจริงไหมอันนี้มันไม่ได้เตรียมกันมานะ ดีนะให้รู้ไว้มันไม่เหมือนที่เราเตรียมกันไว้เลยนะ ให้รู้ไว้ท่านจบนักธรรมเอกท่านต้องจำพุทธพจน์บทหนึ่งได้ว่าไงครับอัตตาหิอัตโนนาโถท่านแปลว่าอะไรท่านแปลว่าอะไรแปลว่าตนเป็นที่พึ่งของตนครับโอ้ยนั่นแปลตามตัวหนังสือ ถ้าแปลบนธรรมาสเขาไม่แปลงั้นหรอกแปลไงครับตัวใครตัวมัน มาคนละที่แต่ผมก็นึกนะครับมีคำโบราณเขากล่าวไว้ว่ายังไงครับจงอ่างพลัดถิ่นจงอ่างพลัดถิ่นหรือจะสู้งูดินเจ้าที่หรือจะสู้งูดินเจ้าที่ผมได้มันงูจงอางแต่พลัดถิ่นมา ท่านน่ะงูดินแต่ว่างูดินเจ้าที่ แล้วว่าไปแล้วนะครับผมได้ยังไงก็สู้ท่านไม่ได้หรอกทำไมอย่างนั้นล่ะครับผมเป็นแค่ผู้ช่วยเจ้าวาดแต่ท่านเป็นเจ้าวาด ผมเทศกับเจ้าวาด ศักดิ์ศรีมันคนละเรื่องกันครับทำไมอ่ะก็ผู้ช่วยเจ้าวาดฐานนดลศักดิ์มากกว่าเจ้าวาดวัดลาดซะอีกนะครับโอ้ยังไงก็เจ้าอ่ะแต่ว่าผมก็เจ้าเหมือนกันนะเจ้าอะไรครับเจ้าคุณเจ้าคุณสาธุผมว่าเจ้าคุณท่านเนี่ยเป็นเจ้าดีนี่ท่านพระครูรับรองว่าดีจริงนะครับถ้าว่าดีจริงเนี่ยดียังไงอ่ะโชคดียังไงที่กล่าวว่าคนไทยโชคดีอันนี้จะขอวิสัชนาตามที่ไม่ต้องขอละวิสัชนาเลย คือคนไทยโชคดีเพราะว่าคนไทยนั้นมี3หลักครับคนไทยมี3หลักใช่ครับคนไทยมี3หลักครับ1หลักแหล่ง2หลักร้อยอย่างนั้นหรือเปล่า1หลักบ้านครับอะไรนะ1หลักบ้าน1หลักบ้านครับ2หลักเมือง2หลักเมือง3หลักใจครับ3หลักใจครับหลักบ้านหลักเมืองหลักใจครับเมืองหลักใจไหนแต่ละหลักเป็นยังไงหลักบ้านคือทุกคนมีพ่อแม่ครับพ่อแม่เลี้ยงดูอุปถัมภ์เป็นหลักสำคัญของบ้านหลวงพ่อไม่รู้เหรอครับ
โบราณเขาว่าไว้ ว่าไงครับ ท่านถามอย่างเงี้ยท่านรู้ไว้ คนโบราณเขาบอกว่าโง่ไม่เป็นใหญ่ยาก แต่ถ้าโง่มากๆก็อยากจะเป็นใหญ่ น้อมรับครับ ยอมโง่อีกแล้ว ยอมโง่ 2 หลักเมืองครับพ่อ เอาหลักเมือง ก็คือพระเจ้าแผ่นดินครับ พระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดิน และ 3 หลักใจคือพระพุทธศาสนาครับ อ๋อเนี่ยที่ว่าคนไทยโชคดีเพราะมี3 หลักเนี่ยนะ ใช่ครับหลวงพ่อช่วยรับรองด้วยครับ ผมไม่รับรอง ถ้ารับรองจะรับรองให้ท่านเป็นอะไร เป็นอะไรก็ได้ครับ ที่พระเดชพระคุณอยากให้เป็น เอาเป็นแบบที่เขาว่ากันไหมล่ะ เป็นอะไรครับ อะไรเขานิมนต์ประเทศมานั่งหัวเราะ ท่านฉันกัญชามาหรือเปล่า เมื่อคืนไม่ค่อยได้หลับเลยครับ ทำไม ฝึกเทศทั้งคืนเลยเมื่อคืนคึกมาก อ๋อเมื่อคืนฝึกเทศทั้งคืน ครับ เอาอย่างนี้ผมจะลองว่าบ้าง ครับ ท่านพระครูจะเห็นด้วยหรือเปล่านะ ครับ การที่คนไทยโชคดีเนี่ยตอบง่ายๆว่า เพราะมีบุญ คนไทยโชคดีเพราะมีบุญ ครับ ถามต่อไปอีกว่า บุญอย่างไร อย่างไรครับ ให้นึกตามก็แล้วกัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ กิจโฉพุทธานมุปปาโท กิจฉังสัทธรรมัสสวนัง กิจฉังมัจจานะชีวิตัง เคยได้ยินไหม เคยได้ยินครับ เอาไหนลองทวนสิ แต่นั่งขำอีกแล้ว สงสัยจะเล่นกัญชามาจริง ยิ้มสู้เสือครับ อ้าว เห็นผมเป็นเสือไปแล้วเหรอ ผมเป็นพระนะ เอางี้ผมจะแปลถวาย ครับ นะ ว่าบุญแล้วที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ บุญแล้วที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ 2 บุญแล้วที่ได้พบพระพุทธศาสนา บุญแล้วที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา บุญแล้วที่ได้สดับพระธรรมเทศนา บุญแล้วที่ได้สดับพระธรรมเทศนา บุญแล้วที่มีอายุวัฒนา บุญแล้วที่มีอายุวัฒนา บุญแล้วที่ได้เกิดมาบนผืนพระสุธาไทย บุญแล้วที่ได้เกิดมาบนผืนพระสุธาไทย บุญแล้วที่ได้อยู่ใต้ร่มพระบารมีแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ อันนี้ยาวไปครับ อ้าวจำได้หรือเปล่าแต่ละบุญที่ว่าเนี่ย ไหนลองสิ ถามคุณโยมบ้างได้ไหมครับ ไม่ได้หนูจะหลายธรรมาสไป เอาแค่2 ธรรมาสพอแล้ว ท่านเห็นด้วยไหมที่ผมบอก เห็นด้วย ว่า ครับ โชคดีเพราะมีบุญ บุญแล้วที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ครับ ถ้าไม่มีบุญไม่ได้เกิด ไม่มีบุญไม่ได้เกิดถูกต้องครับ และถึงมีบุญ แต่ถ้าบุญน้อยได้เกิดเหมือนกันแต่ไม่เป็นมนุษย์ ไปเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์ เป็นอะไรครับ เป็นอย่างท่านนั่นแหละ เพราะนั้น
มนุษย์นี่แปลว่าผู้มีใจสูงมีญาณพิเศษต่างจากสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเขามีญาณของเขาอยู่อย่างเดียวคือสัญชาตญาณแต่มนุษย์มีพิเศษกว่านั้นคือมีวิจารณญาณแยกแยะอะไรผิดอะไรถูกอะไรดีอะไรชั่วครับมนุษยะเนี่ยแปลผู้มีใจสูงครับประการที่สองบุญแล้วที่ได้พบพระพุทธศาสนาถ้าไม่มีบุญสมมุติไปเกิดที่ตะวันออกกลางครับหรือแอฟริกาจะมีพระไหมเดี๋ยวนี้มีแล้วนะครับจะมีพระศาสนาไหมจะมีวัดไหมไม่มีบุญแล้วที่ได้สดับพระธรรมเทศนาครับเมื่อไม่มีพระศาสนาไม่มีวัดไม่มีพระสงฆ์ใครเล่าจะแสดงธรรมอย่ามาสิเป็นเด็กเป็นเล็กอย่ามากับผู้ใหญ่พูดเพราะเป็นไหมเป็นครับมีปากนะหัดพูดหวานเพราะมาพูดครับเป็นไหมไม่ใช่ไม่เคยสอนนะก็นี่หลวงพ่อสอนตอนนี้แล้วไม่เคยสอนให้อ้อน่ะได้ บุญแล้วที่ได้สดับพระธรรมเทศนานี่แหมท่านพระครูครับผู้เทศก็ดีผู้ฟังก็ดีได้บุญด้วยกันทั้งสองฝ่ายรู้ไหมว่าผู้เทศได้บุญยังไงผู้ฟังได้บุญยังไงผู้เทศได้บุญยังไงผู้ฟังได้บุญยังไงผู้เทศก็ได้แสดงธรรมเรียกว่าอะไรไม่รู้ครับเงาอะไรนะครับเงาพูดชัดเลยนะครับคำนี้เบาแล้วเขาเรียกว่าเทศนาไมเป็นนักเทศยังไงไม่รู้บุญสำเร็จจากการแสดงธรรมครับญาติโยมผู้ฟังก็ได้บุญเรียกว่าธรรมัสวนามัยบุญสำเร็จจากการฟังธรรมครับนอกจากนั้นบุญแล้วที่มีอายุวัฒนารู้จักอายุวัฒนาไหมอายุยืนแล้วครับอายุยิ่งยืนยาวนานท่านชอบอายุยืนไหมหรือชอบอายุสั้นชอบอายุยืนไหมรู้สึกตอนนี้จะไม่ยืนแล้วครับ ทุกคนชอบอายุยืนครับท่านน่ะอย่าไปยืนนานทำไมครับยืนนานก็เมื่อยสิ คนมีอายุวัฒนานี่สมัยนี้เขาเรียกว่าอยู่จนได้เป็นสวสมาชิกวุฒิสภานั่นเหรอครับนิมนต์ง่าวต่อ แปลว่าผู้สูงวัยท่านพระครูครับรู้ไหมว่าใครเป็นสวหรือไม่เป็นสวเนี่ยท่านพระครูเดี๋ยวจะมองญาติโยมในห้องประชุมเนี่ยลองดูที่ว่าจะรู้บ้างว่าใครเป็นสวหรือไม่เป็นสวมีอะไรเป็นที่สังเกต
กระผมว่าไม่ต้องมองญาติโยมแล้วครับ มองหลวงพ่อผมก็รู้แล้วครับ ทำไมเล่า เห็นเมื่อกี้จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอย มันเป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ มันเป็นธรรมชาติของสังขารถ้าท่านไม่อยากโอยนะ ขอรับ กลับวัดนิมนต์มรณะ เอาผมจะบอกให้ ขอรับ ท่านอายุอย่างน้อย อาจจะไม่รู้ ผู้ที่เป็นสวมักจะมีอาการปรากฏดังต่อไปนี้ ดังต่อไปนี้ ถ้ามีลักษณะดังต่อไปนี้แสดงว่าเป็นสว ขอรับ ถ้าไม่มีอย่างนี้แสดงว่ายังไม่เป็นสว ยังไม่เป็นสว อยากรู้ไหม อยากรู้ขอรับ ลักษณะผู้เป็นสวคือหนึ่งเวลานั่งมักจะหลับ เวลานั่งมักจะหลับ แต่เวลานอนไม่ค่อยจะหลับ อ๋อ นี่สว อ๋อ เวลานั่งมักจะหลับ ยิ่งเวลานั่งฟังเทศน์นี่แหละ ขอรับ แต่เวลานอนไม่ค่อยจะหลับ ชอบนอนหัวค่ำแล้วก็ตื่นกลางดึก นอนหัวค่ำตื่นกลางดึก ตื่นแล้วก็ไม่หลับอีก ขอรับ นอนทุ่มสองทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตื่นแล้ว ขอรับ คราวนี้ก็ไปเที่ยวบ่นคนอื่นหาว่าเขาตื่นสาย อ๋อ ความจริงเขายังไม่ได้นอนกันเลย นี่นอนหัวค่ำตื่นกลางดึก ขอรับ เวลาลุกคอยจะล้ม เวลาลุกคอยจะล้ม เวลาก้มน่าจะมืด เวลาก้มน่าจะมืด ลุกเร็วไม่ได้ ส่วนเซ ขอรับ เลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่ทัน ทานอาหารในปริมาณน้อยลง ทานอาหารในปริมาณน้อยลง แต่ปริมาณการบ่นจะเพิ่มขึ้น นี่ เริ่มขับขายขับขามาครับ พูดแป๊บเดี๋ยวก็ลืม ขอรับ แต่ว่าเรื่องเก่าๆดันนั่งเล่าได้ทั้งวัน อ๋อ นี่อาการของสว อาการสวเป็นแบบนี้นะครับ นี่ผมไม่ได้ไปเอาที่ไหนมานะ ตัวหลวงพ่อล้วนๆเลยใช่ไหมครับ มันเรียกเป็นตัวอีกแล้วเดี๋ยวตีตายเลยแหมเขาเรียกพระสงฆ์เลยเป็นรูปเป็นองค์หลวงพ่อล้วนๆเลยนะครับจะมาตัวเลยถ้าตัวต้องอย่างโน้น นี่อายุวัฒนา ขอรับอายุวัฒนา แต่คนที่มีอายุยิ่งยืนยาวนานเป็นสวอยู่จนได้แก่เนี่ยต้องเป็นคนมีบุญ คนมีบุญ ถ้าไม่มีบุญอายุสั้นพลันตาย อายุสั้นพลันตายครับ ประการต่อมาบุญแล้วที่ได้เกิดมาบนผืนพระสุธาไทย บุญแล้วที่ได้เกิดมาบนผืนพระสุธาไทย บุญยังไงครับ ประเทศไทยนี่ใครเกิดภาคไหนก็ดีทั้งนั้น เกิดภาคไหนก็ดีทั้งนั้น ดีทุกภาค ภาคเหนือนี่เขาเรียกถิ่นไทยงาม ภาคเหนือถิ่นไทยงาม ภาคอีสานถิ่นไทยดี ภาคอีสานถิ่นไทยดี ภาคใต้ถิ่นไทยอุดม ภาคใต้ถิ่นไทยอุดม ภาคกลางถิ่นไทยสวัสดิมงคล ภาคกลางถิ่นไทยสวัสดีอะไรนะครับ ทวนใหม่ครับภาคกลางอะไรนะครับ สวัสดิมงคล ภาคกลาง
สวัสดีมงคลเพราะศูนย์รวมหัวใจของประเทศอยู่ที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครพระบรมมหาราชวังเป็นที่ประทับแห่งองค์พระประมุขของชาติเห็นไหมเพราะฉะนั้นเกิดมาบนผืนแผ่นดินไทยโชคดีทั้งนั้นและประการสำคัญบุญแล้วที่ได้อยู่ใต้ร่มพระบารมีแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ไม่มีคนประเทศไหนโชคดีเหมือนคนประเทศไทยหรอกครับเพราะนั้นท่านพระครูประหลัดให้รู้ไว้เลยว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่โชคดีเป็นพิเศษโชคดีเป็นพิเศษเพราะมีความเป็นเอกถึง3 เอกมีความเป็นเอกถึง3 เอกเอกอะไรบ้างครับ 1. เอกราช1 เอกราช 2. เอกลักษณ์ 2. เอกลักษณ์ 3. เอกภาพ 3. เอกภาพเอกราชเอกลักษณ์เอกภาพประเทศชาติของเราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใครครับมีความเป็นเอกราชเราเกิดเป็นไทยมิใช่เป็นทาสมีเอกราชที่ควรหวงแหนชาติศาสตร์กษัตริย์จัดว่าเป็นแกนนำไทยทั่วแคว้นสุขสันต์นานมาเอาว่ามั่งสิยิ้มท่านพระครูนี่มีเสน่ห์ยิ้มเก่งถามจริงยิ้มทุกวันไหมยิ้มทุกวันไหมยิ้มทุกวันนะครับแล้วยิ้มทั้งวันไหมไม่ยิ้มทั้งวันนะครับถ้ายิ้มทั้งวันน่ะบ้าแน่ แต่ว่ายิ้มน่ะดีนะครับแสดงว่ามีความสุขครับโบราณบอกว่ายิ้มไว้ใจสดชื่นอายุยืนไร้โรคารูปร่างงามโสภาเป็นเสน่ห์แก่ปวงชนยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใสนิมนต์ยิ้มต่อไป ดีมีเอกราชพระพุทธศาสนามีเอกลักษณ์คือลักษณะโดดเด่นเป็นพิเศษครับไม่ว่าจะเป็นด้านศาสนธรรมด้านศาสนบุคคลด้านศาสนพิธีรวมถึงศาสนสถานครับเรียกกล่าวโดยย่อและสถาบันพระมหากษัตริย์มีความเป็นเอกภาพคือสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นเชื่อหรือยังว่าเมืองไทยเนี่ยโชคดีครับเพราะมีเอก3 เอกครับเอกอะไรบ้างยิ้มอีกแล้ว มีเอกราชสุวรรณภูมิเอกลักษณ์เอกภาพแสดงว่าสนใจทีนี้ถ้าถามว่าเอกราชเอกลักษณ์ไทยอยู่ที่ไหนตอบว่าอยู่ที่2 ว.อยู่ที่2 ว.คือวังกับวัดวังคือสถาบันพระมหากษัตริย์ครับวัดคือสถาบันพระพุทธศาสนาครับอยู่คู่กันมาตั้งแต่มีประเทศไทยถอยหลังไปเป็นตั้งแต่สยามว่าอย่างนั้นเถอะครับและเพราะมี2 ว.นี่แหละจึงทำให้ ว.ที่ 3ตามมาว ที่ 3ตามมาว.อะไรครับ
วที่สามคือวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามประจำชาติไทยวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามประจำชาติไทยเกิดจากถ้าไม่มีสองวที่สามก็ไม่มีครับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามาฆบูชาวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาเข้าพรรษาออกพรรษาทอดกฐินทอดพระป่าบรรพชาอุปสมบทประพฤติวัดปฏิบัติธรรมรวมทั้งเทศวันนี้ด้วยครับถ้าไม่มีสองวอย่างนี้ไม่มีเพราะนั้นที่มีเพราะมีสองวและวังกับวัดนี่แหละทำให้วัฒนธรรมสมบูรณ์ครบถ้วนทั้งสี่แขนงครับวัฒนธรรมที่แตกย่อยมาสี่แขนงคืออะไรในฐานะเป็นนักเทศธรรมาสทอง นักเทศทุนเล่าเรียนหลวงเป็นปริญญาโทมหาบัณฑิตไหนลองบอกสิว่าวัฒนธรรมสี่แขนงอะไรบ้างยิ้มวัฒนธรรมสี่แขนงอะไรบ้างเป็นเจ้าวาดช่วยบอกลูกวัดสักหน่อยเถอะขอเมตตาด้วยครับความง่าวเกิดขึ้นแล้ววัฒนธรรมสี่แขนงคือหนึ่งคติธรรมหนึ่งคติธรรมสองเนติธรรมสองเนติธรรมสามสหธรรมสามสหธรรมสี่วัตถุธรรมสี่วัตถุธรรมไหนว่าซ้อมเทศทั้งคืนเนี่ย เอาคติธรรมคืออะไรรู้หรือเปล่าคติธรรมคืออะไรไม่รู้ครับญาติโยมเขาจะมาฟังเทศเอาความรู้เอาสติปัญญามาเจอพระไม่รู้อย่างเดียวแล้วจะเอาอะไรเนี่ยแต่กันเทศจะเอาเนี่ย เอาถ้าไม่รู้จะบอกให้ครับคติธรรมคือสาระแก่นสารในทางพระศาสนาที่สอนให้รู้จักคนพึ่งตนเองอย่างที่ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถเป็นต้นให้รู้จักสัจธรรมประจำชีวิตว่าสรรพสิ่งนั้นเป็นไปตามกฎของพระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาครับรู้จักไหมอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยพอรู้อยู่หน่อยครับแต่อนิจจังคืออะไรมันไม่เที่ยงครับจะเที่ยงอะไรแล้วบ่าย39แล้ว ไม่เที่ยงจริงๆมันไม่เที่ยงครับนี่ทุกอย่างอนิจจังไม่เที่ยงแท้ครับทุกขังไม่ทนทานไม่ทนทานอนัตตาไม่เป็นแก่นสารและไม่เป็นไปตามอำนาจที่เราจะบังคับบัญชาได้เช่นเกิดมาแล้วอย่าแก่นะอย่าเจ็บนะอย่าตายนะครับห้ามไม่ได้ดีคติธรรมเป็นหลักของพระไตรลักษณ์ครับประการที่สองเนติธรรมเนติธรรมเนติธรรมคือหลักการปกครองหรือคุณธรรมของนักปกครองครับเช่นเป็นเจ้าวาดมีหลักกับเขาหรือเปล่าถามจริงไอ้วัดอยู่องค์เดียวเปล่าวัดยางปวง
อยู่10 รูปครับ อยู่10 รูป ครับ 10 รูปนะพระหรือเนน พระครึ่งหนึ่งเนนครึ่งหนึ่งครับ โอ้ กรรมการอีกครึ่งหนึ่ง โอ้วัดนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์นะครึ่งกลางๆนะ มีครึ่งหลักการปกครองหรือคุณธรรมของนักปกครอง เช่นทศพิธราชธรรม ทศพิธราชธรรม พรหมวิหารธรรม พรหมวิหารธรรม เอา2 ข้อพอ ครับ ดีเนติธรรม สหธรรมคือคุณธรรมในการอยู่ร่วมกัน ครับ สหธรรมคุณธรรมในการอยู่ร่วมกัน เช่นสังคหวัตถุธรรมอบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ทุกคนวางตนเหมาะสมพอดี สามัคคีธรรมมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสมัยนี้เขาเรียกเอกีภาพหรือเอกภาพ เอกภาพ วัตถุธรรมเราจะประจักษ์ชัดทีเดียวในด้านสถาปัตยกรรมโบสถ์วิหารเจดีย์ด้านประติมากรรมเช่นพระพุทธประติมาพุทธลักษณะงดงามไม่ว่าจะเป็นพระแก้วมรกตหลวงพ่อพุทธชินราชอย่างนี้เป็นต้นด้านวรรณกรรมเช่นมหาชาติไตรภูมิพระร่วงปฐมสมโพธิกถาดีด้านวรรณกรรมครับด้านจิตรกรรมไปดูพุทธประวัติทศชาติที่ปรากฏตามพระวิหารหรือเคยไปวัดพระแก้วไหมวัดพระศรีรัตนศาสดารามเคยไปครับบ้านนอกเคยเข้ากรุงเหมือนกันเนี่ยเคยสิครับเคยไปและเคยเห็นจิตรกรรมรอบพระบรมมหาราชวังสวยงามไหมงดงามวิจิตรมากเลยครับนี่แหละครับมาจากวังกับวัดทั้งนั้นทั่วโลกจึงสนใจครับมาเที่ยวมาชมกันมากเพราะฉะนั้นเอกราชเราต้องพิทักษ์เอกลักษณ์เราต้องรักษาถ้าเอกราชเราไม่พิทักษ์เอกลักษณ์เราไม่รักษาเราจะไม่มีอะไรโชว์ต่างชาติได้สมมุติมองไปในภายหน้าครับถ้าเราปล่อยให้วัดก็พังวังก็พินาศประเทศชาติของเราจะเหลืออะไรนักปราชญ์ท่านจึงประพันธ์เตือนใจไว้ถ้าวัดวังยังอยู่คู่สยามตราบนั้นความเป็นไทยก็ไม่สูญถ้าวัดร้างวังไร้ไทยอาดูลน้ำตาพูนเพียบถิ่นแผ่นดินไทยเคยได้ยินไหมวิจิตรมากเลยครับถามว่าเคยได้ยินไหมไม่ได้ว่าถามว่าวิจิตรไหมเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยครับเพิ่งเคยได้ยินใช่ครับและจำได้หรือยังจำยังไม่ได้ครับขอทวนอีกรอบได้ไหมครับเอาว่าตามขอให้ญาติโยมได้ว่าตามได้ไหมครับไม่ได้มีปัญหาอย่างนั้นผมกับญาติโยมจะว่าตามหลวงพ่อก็ตอนแรกก็เห็นเรียกพระเดชพระคุณเอาไปเอามาหลวงพ่อเอาแต่เราก็แก่จนได้
หลวงพี่เพราะว่าเอาถ้าวัดวังยังอยู่คู่สยามถ้าวัดวังยังอยู่คู่สยามตราบนั้นความเป็นไทยก็ไม่สูญตราบนั้นความเป็นไทยก็ไม่สูญถ้าวัดร้างวังไร้ไทยอาดูลเอาไงปล่อยให้โยมว่าข้างเดียวอยากจะฟังเสียงโยมครับโอ้ถ้าวัดร้างถ้าวัดร้างวังไร้วังไร้ไทยอาดูลไทยอาดูลน้ำตาพูนน้ำตาพูนเพียบถิ่นเพียบถิ่นแผ่นดินไทยแผ่นดินไทยฟังเทศวันนี้จำอะไรไม่ได้ขอให้จำตรงนี้สักหน่อยเพราะนี่คือความมั่นคงของชาติไทยเราครับโยมเอาอีกสักรอบนะถ้าวัดวังยังอยู่คู่สยามถ้าวัดวังยังอยู่คู่สยามตราบนั้นความเป็นไทยก็ไม่สูญตราบนั้นความเป็นไทยก็ไม่สูญถ้าวัดร้างวังไร้ไทยอาดูลถ้าวัดร้างวังไร้ไทยอาดูลน้ำตาพูนเพียบถิ่นแผ่นดินไทยน้ำตาพูนเพียบถิ่นแผ่นดินไทยเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายต่อแต่นี้ไปเชิญว่าเอาเองก็ว่านำมาหลายเที่ยวแล้วก็ต้องว่าเองบ้างเอาจะทดสอบสมภารวัดยางพวงจำได้หรือยังโยมหาพวกซะอีกแล้วอ้าวลองว่าสิเราว่าพร้อมกันได้ไหมท่านองคมนตรีเราว่าพร้อมกันนะบังอาจเอาท่านนั่นแหละว่า1 2 3เอาโยมเอาใหม่องค์นี้เตรียมชาปนกิจวันนี้ตั้งใจจะมาประสูติแท้ๆเลยนะครับแต่น่ากลัวท่านจะลัดคิวซะแล้วไปปรินิพพานเลยเอาจะไหว้ฟังอีกเที่ยวนะครับถ้าวัดวังยังอยู่คู่สยามถ้าวัดวังยังอยู่คู่สยามตราบนั้นความเป็นไทยก็ไม่สูญตราบนั้นความเป็นไทยก็ไม่สูญถ้าวัดร้างวังไร้ไทยอาดูลน้ำตาพูนเพียบถิ่นแผ่นดินไทยน้ำตาพูนเพียบถิ่นแผ่นดินไทยเราท่านทั้งหลายจะดูว่าความเป็นไทยเรานั้นเราจะดูให้ชัดเจนที่สุดถามว่าจะดูที่ไหนข้อนี้ไม่ยากครับไม่ต้องไปดูที่อื่นดูที่ไหนครับดูที่ผืนธงชาติไทยของเรานี่แหละดูที่ผืนธงชาติไทยธงชาติไทยเขาเรียกว่าธงไตรรงค์ธงไตรรงค์คำว่าไตรรงค์แปลว่าธง3 สีธง3 สีแต่3 สีนั้นมีอยู่5 ริ้ว3 สีมีอยู่5 ริ้วรวมความเป็นไทยไว้ในนั้นทั้งหมดไตรรงค์ธงไทยสะบัดริ้ว5 ริ้วสีแดงน้ำเงินขาวลอยเด่นดังดวงเดือนในหมู่ดาวเป็นมิ่งขวัญของชาวประชาไทยน้ำเงินคือสีประจำพระมหากษัตริย์ขาวคือพุทธศาสตร์อันผ่องใสสีแดงคือเลือดของชาวไทย
จงเทิดไตรรงค์ไว้ตลอดกาลสาธุดีแล้วนี่แหละดูความเป็นไทยครับถ้าสามสียังอยู่ครบครับความเป็นไทยของเราก็ยังอยู่บริบูรณ์และเพราะเรามีทุกอย่างอย่างที่ว่าเทศนาธรรมสี่ภาคทั่วไทยจึงเกิดขึ้นถามอีกสักนิดง่ายๆครับว่าทำไมต้องเทศทำไมต้องเทศทำไมครับทำไมต้องเทศทำไมต้องเทศมีเหตุผลอะไรมันเป็นหน้าที่ครับเป็นหน้าที่ครับหน้าที่ใครหน้าที่ของชาวประมงคือหาปลาหน้าที่ของพ่อค้าคือหาผลกำไรหน้าที่ของพ่อค้าคือหาผลกำไรหน้าที่ของศิลปินคือสร้างศิลปะหน้าที่ของพระคือเทศสอนมนุษย์ครับโอ้นี่เป็นหน้าที่โอ้เข้าใจนะจริงด้วยครับพระผมจำเข้ามาพระมีหน้าที่เทศพระมีหน้าที่เทศเปรตมีหน้าที่ขอเปรตมีหน้าที่ขอรู้จักเปรตไหม เคยเห็นเปรตไหมหลวงพ่อไม่หันไปทางอื่นแล้วครับ แล้วเคยเป็นเปรตไหม อ้าวยิ้มอีกไม่เคยครับอ๋อไม่เคยนะเขาพูดมานานแล้วแหละผมก็เป็นคนช่างจำครับบอกว่าพระมีหน้าที่เทศเปรตมีหน้าที่ขอหมอมีหน้าที่รักษาหมามีหน้าที่เห่าเต่ามีหน้าที่ครานพยาบาลมีหน้าที่ดูแลพ่อแม่มีหน้าที่คุ้มครองบุตรตุ๊ดมีหน้าที่อาหารหลวงพ่อพูดให้ดีนะครับทำไมเล่าผมจำเขามาคำนี้มันเป็นคำใหม่ครับสมัยก่อนเขาไม่ได้เรียกตุ๊ดเรียกแต๋วครับแต่ก่อนเขาเรียกบันดอกระเทยนะแต่จริงๆแล้วจะพูดให้เพราะครับอย่าไปว่าใครเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วไม่ได้ไม่ไพเราะหยาบคายครับเขาให้เรียกแบบสุภาพเรียกว่าพวกที่พระเจ้าสร้างมาอย่างลังเลทัวร์ลงนะหลวงพ่ออ้าวเราไม่ได้ไปว่าใครเราพูดตามที่เขาว่าครับคือจะไปหญิงก็ไม่ไปจะไปชายก็ไม่ไปได้ครึ่งกลางพระเจ้าลังเลครับเขาว่าอย่างนั้นโอเคครับท่านก็มีอาการอยู่นะ อาการอะไรครับอาการเอาแล้วน้ำหูน้ำตาไหลซะแล้วเอาในฐานะเดี๋ยวถามจริงบวชมากี่พรรษา7 พรรษาแล้วครับเป็นเนนบ้างไหมเป็นเนนสิครับเป็นเนนมากี่ปีเป็นเนน10 ปีครับเนน10ครับพระ7ครับเท่ากับ17ครับโอ้ในฐานะบวชมาตั้ง17 ปีจบนักธรรมชั้นเอกครับเป็นปริญญาโทถามหน่อยเถอะครับพระพุทธเจ้านี่ทรงมีพุทธกิจประจำวัน
กี่อย่างและทำอะไรบ้างในแต่ละวันวันพระพุทธเจ้าทรงทำอะไรบ้างขึ้นว่าพุทธกิจของพระองค์เหรอครับของพระพุทธเจ้านั่นแหละทรงทำหลายอย่างครับเอามันชัดๆเอาทำอะไรบ้างหลวงพ่อนี่ขยี้เชียวนะครับอ้าวไม่ขยี้ไม่สะอาดหรอกผ้านะธรรมาสสั่นแล้วนะครับตอนนี้ ผมลูกวัดนะเทศกับสมภารขอเมตตาหลวงพ่อด้วยครับอ้าวจะมาเรียกหลวงพ่อจะให้เมตตาอีกแล้วขอพระเดชพระคุณเมตตาด้วยครับพรหมวิหารเนี่ยมันมี4 ข้อครับขอให้เว้นอุเบกขาไว้ครับนั่นแหละผมกำลังใช้ข้อสุดท้ายเป็นนักเทศธรรมาสทองนักเทศทุนเล่าเรียนหลวงถูกคัดเลือกขึ้นมาเทศ บรรดาท่านองคมนตรีอุตส่าห์บินมาจากกรุงเทพมาฟังขอรับตอบไม่ได้เสียเหลี่ยมนะนิมนต์นะครับนิมนต์อะไรผมสมมติให้ผมเป็นอะไรให้ผมเป็นฝ่ายถามผมมีหน้าที่ถามท่านสมมุติตัวท่านเป็นองค์ตอบพระเดชพระคุณหลวงพ่อขอรับคนเราทุกคนมันบางทีก็ตอบได้บางทีก็ตอบไม่ได้ครับแหมลื่นเป็นปลาไหลเนี่ยนะแถไม่ได้เคยเรียนมาไม่ใช่เหรอเอาผมจะขึ้นให้ปุพพันเหปินดาปาตัญจะอันนี้แหละครับสายันเหธรรมเทศนังครับปะโทเสภิกขุโอวาทังอัทธรัตเตเทวปัญหนังพัพพาพัพเพวิโลกนังปัจจุเสวคเตกาเลพัพพาพัพเพวิโลกนังครับอ้าวนิมนต์แปลผมบอกให้แล้วพัพพาพัพเพส่งคืนครูหมดแล้วครับจะพับคาธรรมะแต่ละมั้งเช้าพระพุทธเจ้าทรงบิณฑบาตเช้าพระพุทธเจ้าทรงบิณฑบาตครับพอเย็นก็แสดงธรรมเย็นก็แสดงธรรมกลางคืนก็ประทานโอวาทแก่ภิกษุกลางคืนก็ประทานโอวาทแก่ภิกษุเที่ยงคืนก็แก้ปัญหาเทวดาเที่ยงคืนก็แก้ปัญหาเทวดาใกล้รุ่งก็ตรวจตราสัตว์โลกใกล้รุ่งก็ตรวจตราสัตว์โลกที่ถามตรงนี้เพื่อจะบอกให้รู้ว่าครับเทศทำไมต้องเทศเพราะหนึ่งเป็นพุทธประสงค์หนึ่งเป็นพุทธประสงค์เรียกโครงการนี้จัดขึ้นเพราะเป็นไปตามพุทธประสงค์ครับพระพุทธเจ้างานหลักหลังจากที่ได้ทรงตรัสรู้แล้วนะ45 พรรษาประกาศพรหมจรรย์ครับประกาศพระศาสนาแสดงธรรมตลอดมาแล้วก็สั่งให้ภิกษุไปประกาศพระศาสนาครับจรัตถะภิกขเวจาริกังพหุชนะยิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะครับแปลมั่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายหัวเราะอีกแล้วเธอทั้งหลายจงจาริกไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่ออนุเคราะห์แก่ประชาชนทั้งหลายด้วยการแสดงธรรมใช่ไหมขอรับที่พูดใช่เพราะว่าให้ภิกษุไปชี้ทางบรรเทาทุกข์
ครับ ชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย จบข่าว ยังไม่จบดีประการแรกเป็นพุทธประสงค์ครับ ประการที่สอง ประการที่สอง เป็นพระราชประสงค์ เป็นพระราชประสงค์ เป็นพระราชประสงค์ขอยกตัวอย่างเอา2 ครั้ง 2 สมัย ครับ ครั้งหนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช 2538 ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ครับ ในพระบรมมหาราชวัง งานบำเพ็ญพระราชกุศลถวายสมเด็จย่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9มีพระราชกระแสบอกว่าขอฝากพระศาสนาเอาไว้ด้วยขอพระคุณเจ้าจงเอาพระศาสนาไว้ให้รอดถ้าเอาพระศาสนาไว้ไม่รอดวันหน้าบ้านเมืองจะมีปัญหามากผมจำได้ทุกคำแล้วเวลาพระราชทานสมณศักดิ์ท้ายสัญญาบัตรที่พระราชทานให้เป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้แล้วครับพระราชขอพระองค์ท่านก็พระราชทานให้แต่เมื่อพระราชทานท่านพระองค์ท่านขอไว้ตอนท้ายนิดหนึ่งขอพระคุณจงรับภาระธุระพระพุทธศาสนาช่วยสั่งสอนและระงับอธิกรณ์ครับสั่งสอนก็คือนี่แหละให้แสดงธรรมให้แสดงธรรมมาถึงพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันครับพระองค์ก็มีพระราชกระแสรับสั่งต่อพระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่เข้าเฝ้าครับและต่อคณะองคมนตรีความสำคัญคือมีพระราชกระแสรับสั่งว่าให้ชาวพุทธไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ครับ1ให้ศึกษาธรรม2ให้ประพฤติธรรมและ3ให้เผยแผ่ธรรมให้ศึกษาธรรมเมื่อเช้าพระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดร.พระพรหมบัณฑิตพระเดชพระคุณได้เล่าที่ไปที่มาแล้วว่าคนเล่าเรียนหลวงนี่เกิดขึ้นเพราะนี่แหละให้ประพฤติธรรมทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำทำใดๆก็มากค่าถ้ามันทำเพราะฉะนั้นคำว่าประพฤติธรรมก็คือเอาธรรมะนั่นไปประพฤติปฏิบัติและทรงให้เผยแผ่ธรรมจึงเกิดนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงเป็นไปตามพระราชประสงค์เพราะนั้นพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างและห่วงใยประเทศชาติและพระศาสนาตลอดถึงประชาชนทุกหมู่เหล่าดังที่เราท่านทั้งหลายได้ทราบแล้วทีนี้ท่านพระครูครับ
ขอรับ เนื่องจากว่าเวลาเป็นอัจจายิกะสมัยบ่ายคล้อย ขอรับ ถามท่านพระครูสักนิดเถอะ นิมนต์ถามขอรับ เชียงใหม่ตอนนี้ร้อนมากไหม ยกเว้นในห้องประชุม ทราบว่าจะถึง40 ถึง 41 องศาขอรับ อ่อนร้อน ร้อนขอรับ ท่านพระครู ขอรับ จะมีวิธีบอกญาติโยมยังไงว่าถ้าอากาศร้อนๆหลายท่านก็หงุดหงิดทนไม่ไหวจะมีวิธีดับร้อนยังไง ไม่เห็นจะยากเลยครับ ร้อนนิดก็เปิดพัดลม ร้อนหน่อยก็เปิดแอร์ ร้อนมากๆก็สงน้ำครับ โอ้เอาง่ายๆเนี่ยนะ แต่เห็นหลายท่านบอกอาบแล้วมันก็ร้อนอยู่ดีแหละเหงื่อก็ออกเอาวิธีของท่านพระครูน่ากูจะไม่จีรังครับเอาวิธีของเจ้าคุณดีกว่า มี2 วิธี2 วิธีอะไรบ้างครับได้ผลชะงักได้ผลชะงักด้วย ร้อนมากไม่ว่าจะร้อนภายนอกร้อนภายในจะหายร้อนทันทีถ้าทำตัวให้เป็นทำตัวให้เป็นคือ1ทำตัวให้เหมือนทองทำตัวให้เหมือนทองเพราะทองไม่รู้ร้อนโอ้ทำตัวให้เหมือนทองทองขึ้นนะครับโบราณบอกว่าทองไม่รู้ร้อนทองไม่รู้ร้อนครับ2ทำตัวให้เหมือนน้ำทำตัวให้เหมือนน้ำเพราะน้ำโดยธรรมชาติมีปกติชุ่มเย็นเพราะน้ำมีปกติชุ่มเย็นถ้าทำตัวให้เหมือนทองเหมือนน้ำได้รับรองว่าชุ่มเย็นแน่ชุ่มเย็นแน่ถามอีกสักคำได้ไหมครับอยากให้ฝนตกไหมหมอกควันเยอะเหลือเกินเนี่ยโอ้โหหลวงพ่ออยากสิครับเลยเพราะอะไรฝนจึงตกเพราะอะไรฝนจึงตกครับเพราะอะไรฝนจึงตกก็ตามธรรมชาติไม่รู้เรื่อง แรงกดอากาศมากๆมันก็ตกไม่ใช่ที่ฝนตกนะเรื่องเดียวเรื่องอะไรครับมันขี้เกียจเรียนฮะมันขี้เกียจอะไรนะฝนมันขี้เกียจเรียนมันจึงตกฝนมันขี้เกียจเรียนอ๋อโดนซะแล้วถ้ามันขยันเรียนมันไม่ตกนี่รู้สึกร่างกายสมบูรณ์ดีฉันอะไรบ้างไม่ได้ฉันข้าวเย็นเลยนะครับฉันข้าวร้อน ได้ข่าวว่าเป็นพระที่เคร่งครัดนะท่านพระครูไม่ขนาดนั้นหรอกครับเขาบอกว่าท่านพระครูเนี่ยฉันเอกาใช่ครับวันฉันมื้อเดียววันฉันมื้อเดียวผมก็ถามแหมท่านพระครูเจ้าวัดว่าอย่างกวงเคร่งขนาดนั้นเชียวเหรอท่านฉันเช้าหรือฉันเพลเขาบอกฉันมื้อหิว จริงหรือเปล่าไม่จริงเลยครับโอ้ไม่จริงเหรอใช่ครับโอ้แต่ว่าเข้าใจว่าฉันอะไรนะเขามีอะไรอาหารเสริมใช่ไหมใช่ครับอาหารเสริมเคยฉันพวกซุปไหมซุปหน่อไม้อย่างเงี้ยเหรอครับก็ไม่รู้พวกซุปจะเรียนถามท่านครูว่าซุปอะไรที่มีสารอาหารมากที่สุดไอ้ที่จดมาได้ก็ไม่ถามสักค
ไม่ได้ออกสักตัวเลย ดันมาถามซุปซะงั้น เปล่าเห็นสุขภาพดีถามว่าฉันซุปอะไรที่มีสารอาหารมากที่สุดรู้ไหมถามจริงรู้ไหมถ้าไม่รู้จะบอกให้ไม่รู้ครับ ซุปที่มีสารอาหารมากที่สุดคือซุปเปอร์มาร์เก็ต ซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละมีทุกอย่างอยู่ในนั้นเก็ตเลยครับเก็ตเลยนะเนื่องจากท่านพระครูครับครับ15:51 นาทีครับถามไปท่านก็ตอบไม่ได้หรอกผมให้ถามต่อดีกว่า เอาว่าในฐานะที่เราทุกท่านทุกคนครับเป็นชาวไทยและเป็นชาวพุทธชาติของเราก็ดีพระพุทธศาสนาของเราก็ดีสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นศูนย์รวมใจของชาวไทยทั้งชาติก็ดีเป็นสถาบันที่เราจะต้องพิทักษ์รักษาเอาไว้ให้อยู่คู่กับชาติไทยให้ได้การที่จะรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ได้เราจำเป็นจะต้องมีสำนึกเรียกว่าสำนึกไทยหรือสำนึกพุทธบริษัทถามว่าสำนึกอย่างไรหนึ่งสำนึกว่าพระพุทธศาสนาเป็นสมบัติของบรรพชนสองสำนึกว่าเราทุกคนเป็นคนมีบุญสามสำนึกว่าเราทุกคนเป็นหนึ่งหุ้นของพุทธบริษัทครับสี่สำนึกว่าต้องปฏิบัติตามคำสอนของพระบรมศาสดาห้าสำนึกว่าต้องสืบทอดต่อให้แก่อนุชนคนรุ่นหลังสำนึกว่าต้องเฝ้าระวังมิให้ใครมาทำลายที่สำคัญสำนึกว่าต้องช่วยกันเผยแผ่ให้แพร่หลายต่อชาวโลกทั้งหมดทั้งปวงนี้เป็นการสำนึกและปฏิบัติตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงประกาศต่อชาวไทยว่าจะทรงสืบสารรักษาและต่อยอดอะไรดีๆเราจะต้องสืบสารรักษาต่อยอดถ้าไม่สืบสารไม่นานจะสาบสูญครับทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์จึงทรงมุ่งหวังที่เราเรียกว่าเป็นพระราชบัญญัติฐานของในหลวงที่ให้เราศึกษาธรรมประพฤติธรรมและเผยแผ่ธรรมถ้าเราประพฤติปฏิบัติตามพระราชดำรัสดังนี้ได้สังคมประเทศชาติของเราก็จะน่าอยู่อาศัยมรดกสำคัญที่เราได้รับมาแต่บรรพชนก็จะยังคงอยู่และเป็นมรดกตกทอดต่อรุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อไปเทศนาปริโยสาเนในอวสานแห่งพระธรรมเทศนาอาตมภาพในนามแห่งคณะสงฆ์ทั้งปวงมีพระเดชพระคุณศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พระพรหมบัณฑิตกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร
ประธานการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติคณะสงฆ์ภาค 7มีพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 7เจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาราชวรวิหารคณะสงฆ์หนเหนือมีพระเดชพระคุณพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมรักษาการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าคณะภาค 5แม่กองบาลีสนามหลวงส่วนราชการมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีท่านอินทพรจันเอี่ยมท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นประธานพร้อมด้วยพุทธบริษัทปวงพระสกนิกรผู้เปี่ยมด้วยความจงรักภักดีที่ได้มาสโมสรพร้อมกันณที่นี้รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาขออัญเชิญอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันเป็นนิรัตติสัยบุญญาเขตทั้งทวยเทพผู้ทรงมหิทธิเดชามีพระสยามเทวาธิราชเป็นประธานและพระบุญญาธิบารมีแห่งบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ผู้ได้ทรงทำนุบำรุงชาติไทยมาด้วยดีแต่ปางบันพร้อมทั้งสรรพสิ่งมิ่งมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพขอจงได้ทรงโปรดอภิบาลบำรุงรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชปิโยรสพระปิยราชธิดาพระราชนัดดาพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ให้ทรงสิริวัฒนาทุกที่พาราตรีการทรงพระเกษมสำราญทั้งพระวรกายและพระราชฤทัยขอบรรดาสรรพโรคาพาธอุปัฏฐวันตรายใดๆอย่าได้มากล้ำกลายให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทขอพระบรมเดชานุภาพและพระเกียรติยศจงปรากฏไกลไปทั่วทิศานุทิศเสด็จสถิตในสิริราชสมบัติเป็นฉัตรแก้วกันเกตให้ชาวไทยทั้งประเทศบำราดทุกนิราชภัยและขอพระบารมีได้ปกป้องคุ้มครองชาติไทยให้ประสบแต่สวัสดีขอพระบรมราชจักรีวงศ์จงสถิตอยู่คู่ฟ้าแผ่นดินไทยเป็นจิรัตถิติการรับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนาเป็นไปในทำนองปุจฉาและวิสัชนาสองธรรมาสได้ชี้แจงแสดงมาสมสมัยได้เวลาขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้
เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามะนี่คือสุดยอดของการแสดงพระธรรมเทศนาปุจฉาวิสัชนาของโครงการเทศนาธรรม4 ภาคทั่วไทยครั้งที่2 ผลเหนือนะครับเป็นสุดยอดนักเทศชั้นดีมีกลเม็ดพราวด้วยเกล็ดลีลาวาทศิลป์เทศสนอเทศสนิทเทศสนุกปลุกดวงจินจึงไม่สิ้นคนชื่นชมนิยมฟังบัดนี้เจ้าหน้าที่เชิญเทียนบูชาธรรมลงจากธรรมาสน์ประกาศธรรมนะครับในลำดับจากนี้ขอกราบเรียนเชิญพระท่านองคมนตรีได้ขึ้นเชิญผ้าไตรพระราชทานน้อมถวายแด่พระเดชพระคุณทั้ง2 รูปสาระอรรถะมากมายไพศาลนะครับที่เราน้อมสดับรับฟังคนไทยโชคดีเพราะมีบุญพระเดชพระคุณก็ได้แสดงชี้ชัดกิจโฉมนุสสปฏิลาโภเป็นอาทิบุญแล้วที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์บุญแล้วที่เราได้พบพระพุทธศาสนาบุญแล้ววันนี้ที่เราได้มาสดับพระธรรมเทศนาบุญแล้วที่เรามีอายุวัฒนาบุญแล้วที่เราเกิดมาบนผืนพระสุธาไทยและยิ่งใหญ่ก็คือบุญแล้วที่เราได้มาอยู่ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงพระเจริญนะครับและก็เรื่องของพุทธกิจ5 ประการนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกเราก็ได้ผ่านกันมาวัดประยุรวงศาวาสในร่มบารมีของพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตก็ประทานลิขิตเอาไว้พุทธกิจ5 ประการเช้าเฝ้าบิณฑบาตเย็นไม่ขาดแสดงธรรมสอนภิกษุในตอนค่ำเที่ยงคืนพร่ำแก้ปัญหาค่อนรุ่งมุ่งทำกิจเพ่งพินิจสัตว์นานาเนติธรรมนำจิตคิดเหตุผลวัตถุธรรมนำข้ามพ้นความจนสหธรรมนำตนพ้นภัยเอ่ยเนี่ยถ้าจดถ้าจำแล้วก็นำมาขยายก็ง่ายต่อการที่จะอธิบายนะครับเรามีเอกราชเรามีเอกลักษณ์เรามีเอกภาพกวีที่พระเดชพระคุณได้ชี้ชัดเพื่อให้เราทั้งหลายศรัทธาผู้เป็นประสบนิกรในพระองค์ได้สำนึกได้ตระหนักถ้าวัดวังยังอยู่คู่สยามเหมือนนั้นความเป็นไทยก็ไม่สูญถ้าวัดร้างวังไร้ทายอาดูลน้ำตาพูนเพียบถิ่นแผ่นดินไทยเพราะฉะนั้นคติธรรมก็ดีเนติธรรมวัตถุธรรมก็ดีสหธรรมนี่การอยู่ร่วมกันดังที่พระเดชพระคุณได้กล่าวถึงโดยเฉพาะสามัคคีธรรมนะครับสามัคคีนิ้วเดียวไหนเลยจะทำให้มือมีแรงมดแดงช้างกลัวเพราะมันรวมตัวกันเป็นพลังจอมปลวกใหญ่โตด้วยมันพร้อมใจช่วยกันสร้างรังชาติไทยของเราจะยืนอยู่ยั่งก็เพราะพลังสามัคคีของคนไทยคนเดียวสู้ตายมักตายถ้ามันหมาหมู่แต่ถ้าคนไทยรวมใจเข้าสู้แล้วต้องมีชัยกิ่งไผ่รวมกันนั้นหักอย่างไรไม่ไหวเราเกิดเป็นไทยก็เพราะไทยร่วมใจสามัคคีพึ่งยังรักรวงหวงรังเหมือนดั่งชีวิตใบหญ้าใบนิดเอามาควันเชือกร่ามช้างยังมีก้อนอิฐรวมกันก็ยังก่อกำแพงแข็งแรงอย่างดีหยดน้ำร่วมสามัคคีก็ยังกลายเป็นทะเลกว้างไกลสุดตาเพราะฉะนั้นคนไทยจึงไม่ควรเอามาทะเลาะกันนะครับ
อย่าเอาความคิดใดๆมาแบ่งแยกไทยให้แตกเป็นสองถึงรักผู้รักพี่รักน้องก็ยังเป็นรองรักชาติยิ่งกว่าไทยจะอยู่ได้ไหมถ้าหากคนไทยไม่รักกันมาถ้าอยากจะให้เมืองไทยไม่เป็นขี้ข้าก็อย่าลืมคำว่าสามัคคีนี่ชัดเจนมากนะครับและในกำหนดการนี้ขอประธานกราบพระราธนาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์10 รูปเจ้าหน้าที่จะขอประธานอนุญาตเชิญพัดยศในร่มบารมีขึ้นสู่อาสนสงฆ์ในกำหนดการนี้ทั้ง10 รูปขอประธานกราบพระราธนาด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะครับหนึ่งในปณิธานของคนไทยนะครับตั้งแต่อดีตการนานมาถึงปัจจุบันเราจะอยู่อย่างจงรักเราจะตายอย่างภักดีหนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดายใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราพร้อมเราไม่ยอมเพราะฉะนั้นเราคนไทยพรักพร้อมน้อมใจพักคนไทยรักเจ้าฟ้ากว่าสิ่งไหนเราคนไทยเทิดพระมหากรุณาธิคุณเหนือสิ่งใดรวมดวงใจปกป้องสถาบันจนวันตายเพราะฉะนั้นในกำหนดการต่อไปนี้จะเป็นกำหนดการในพิธีอันยิ่งใหญ่ภายใต้ร่มเดชะพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรอันเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์นะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานมาซึ่งพระท่านองคมนตรีจะได้อัญเชิญผ้าไตรพระราชทานถวายแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้ง10 รูปนะครับพี่น้องประชาชนทั้งหลายตอนนี้อาทิกัลยาณังงามในเบื้องต้นผ่านมาแล้วมัชเชกัลยาณังก็งามในท่ามกลางผ่านมาแล้วสุดท้ายนี้ครับปริโยสานกัลยาณังขอพี่น้องศรัทธาสาธุชนเราท่านทั้งหลายได้อยู่ในพิธีนี้จนกว่าจะบริบูรณ์สมบูรณ์ทุกประการนะครับสามัคคีธรรมก็จะเกิดขึ้นอย่างล้ำเลิศเราได้เทิดพระมหากรุณาธิคุณโดยการแสดงสามัคคีธรรมให้พิธีปรากฏดังนี้จากนี้ไปพระท่านองคมนตรีจะได้กรุณาเชิญผ้าไตรพระราชทานถวายแด่พระเดชพระคุณพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้ง10 รูปขอประธานกราบเรียนเชิญครับขอประทานกราบเรียนเพื่อกรุณาทราบนะครับทั้งคณะสงฆ์และก็เรียนคณะศรัทธาสาธุชนผู้เป็นประสบนิกรทุกหมู่เหล่าวันนี้เมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรมทั้งหมดทั้งมวลแล้วขอกราบพระธนาได้เรียนเชิญทุกรูปทุกท่านได้ตอบแบบสอบถามกิจกรรมการฟังเทศ4 ภาคทั่วไทยครั้งที่2ในครั้งนี้นะครับกราบเมตตานะครับตอบแบบสอบถามซึ่งจะมีวิธีตอบแบบสอบถามอยู่2 วิธี1ตอบแบบผ่านเอกสารที่ทางเจ้าหน้าที่ได้น้อมถวายและก็นำไปมอบให้นะครับนอกจากนั้นอีกวิธีหนึ่งคือสแกน QR Code ครับสามารถส่งทาง QR Code ได้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะออกจากห้องประชุมนี้นำเอกสารแบบสอบถามที่ตอบคำถามแล้วนั้นเมตตาไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ทีมงานนะครับที่บริเวณประตูทางออกของห้องประชุมนะครับถ้าเป็น QR Code ก็เมตตานำหลักฐานไปยืนยันกับเจ้าหน้าที่ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่จะน้อมมอบของที่ระลึกแด่ทุกรูปและทุกท่านนะครับก็กราบเรียนเพื่อเมตตากรุณาทราบนะครับในกำหนดการต่อไปนี้ผ้าไตรโดยเสด็จพระราชกุศล72 ไตรนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ทรงเกียรติในนามประสบนิกรทุกหมู่เหล่าได้น้อมถวายโดยลำดับนะครับ
เรียนเชิญท่านอินทพรจันทร์เอี่ยมครับผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเรียนเชิญพันเอกกฤติคุณนิโรบลเสนาธิการมณฑลทหารบกที่33ค่ายกวิระเรียนเชิญพันตำรวจเอกกฤษดาพันเกษมรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เรียนเชิญท่านถากรธรรมประทีปรองเลขาธิการองคมนตรีเรียนเชิญหัวหน้านักปราชญ์ชัยยานันท์ครับหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเชียงใหม่เรียนเชิญท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านวิภาวันวรพุทธิพงศ์ครับทั้ง6ท่านเรียนเชิญน้อมถวายผ้าไตรโดยเสด็จพระราชกุศลในกำหนดการนี้ครับครับซึ่งในขณะนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดก็ดีวัฒนธรรมจังหวัดก็ดีนะครับและจากคณะข้าราชการจากทำเนียบองคมนตรีได้มากำกับอำนวยการในพิธีอันยิ่งใหญ่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้โดยมีพระท่านองคมนตรีได้กรุณามาเป็นประธานในงานอันเป็นมิ่งเป็นขวัญเป็นสิริมงคลเพื่อเราท่านทั้งหลายจะได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลถวายพระพรชัยมงคลโดยทั่วกันนะครับ72พระชนมวาลพระผ่านฟ้ากับเรียนเชิญท่านพชรจิวธนกิจนะครับได้ร่วมน้อมถวายผ้าไตรโดยเสด็จพระราชกุศลด้วยนะครับท่านพชรจิวธนกิจเรียนเชิญท่านอุไรวันพรายประเสริฐนะครับทั้งสองท่านเรียนเชิญได้น้อมถวายผ้าไตรธงชัยแห่งพระอรหันต์โดยเสด็จพระราชกุศลในกำหนดการนี้นะครับเขาเล่นกีฬาเนี่ยเขาเล่นกีฬาเนี่ยใช่กีฬาไม่ใช่กับขณะนี้กำลังถวายผ้าไตรโดยเสด็จพระราชกุศลนะครับโดยท่านผู้ทรงเกียรติที่เดินทางมาร่วมในพิธีการนี้ต้องขอกราบถวายอนุโมทนาและอนุโมทนากับสมณศรัทธาและมูลศรัทธานะครับที่มีส่วนร่วมในการอุปถัมภ์และสนับสนุนงานในครั้งนี้นะครับในนามคณะสงฆ์หนเหนือในนามคณะสงฆ์ภาค7นะครับอันมีพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณพระพรหมโมลีรักษาการเจ้าคณะใหญ่หนเหนืออันมีพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณพระพรหมเสนาบดีเจ้าคณะภาค7ซึ่งปกครองคณะสงฆ์ทั้งหนเหนือนี่ก็ทั้งหมด17จังหวัดภาค7ก็คือจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนและแม่ฮ่องสอนนะครับการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเจ้าคณะประสังฆาธิการระดับเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลโดยที่สุดเจ้าอาวาสและหมายรวมถึงหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลต่างๆถวายความอุปถัมภ์และการสนับสนุนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ส่วนราชการทั้งหลายในพื้นที่นะครับในจังหวัดเชียงใหม่ทุกองค์กรทุกหน่วยทหารตำรวจข้าราชการฝ่ายปกครองมหาวิทยาลัยนะครับเจ้าคณะผู้ปกครองโดยเฉพาะพระธรรมทูตนะครับกราบถวายอนุโมทนาครับและกำหนดการจากนี้ไปขอประธานกราบรัตนาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์10 รูปและทั้งนั้นได้ถวายอนุโมทนาและถวายดิเลกในช่วงของการถวายดิเลกศรัทธาญาติโยมไม่ต้องประนมมือรับณ บัดนี้ครับยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิ
โชติระโสยถาอิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันตวันตรายโยสุขิติขายุโกอัมภวัสสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันตวันตรายโยสุขิติขายุโกอัมภวัสสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรวินาศตุมาเตภวันตวันตรายโยสุขิติขายุโกอัมภวะอภิวาทนาสิริสนิจจังวุฒาปัญจายโนจันตารโรธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขังภะลังโสอันตรัตโตสุขิโตวิรุณโลพุทธัสสะสเนอโรโกสุขิโตโอหิสหัสสะเอหิยาติปิโสอันตรัตโตสุขิโตวิรุณโลพุทธัสสะสเนอโรโกสุขิโตโอหิสหัสสะเอหิยาติปิโสอันตรัตโตสุขิโตวิรุณโลพุทธัสสะสเนอโรโกสุขิโตโอหิสหัสสะเอหิยาติปิอติเรกะวัสสตังชีวตุอติเรกะวัสสตังชีวตุอติเรกะวัสสตังชีวตุทีฆายุโกโหตุอโรโกโหตุทีฆายุโกโหตุอโรโกโหตุสุกิโตโหตุโปรเมนทะมหาราชาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังโปรเมนทะมหาราชาวรสะภวตุสัพพทาขอถวายพระพรภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตจากนั้นขอประธานกราบเรียนเชิญพระท่านได้กราบที่หน้าเครื่องนมัสการในกำหนดการสุดท้ายและต่อด้วยพระท่านจะน้อมถวายพระบรมฉายาลักษณ์ของทั้งสองพระองค์นะครับขณะทรงผนวดพระบรมฉายาลักษณ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐรัชกาลที่ 9
และพระบรมฉายาลักษณ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10คณะท่านองคมนตรีได้เชิญน้อมถวายแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้ง10รูปในกำหนดการสุดท้ายนี้นะครับเมื่อพระท่านน้อมถวายพระบรมฉายาลักษณ์เรียบร้อยแล้วจะกรุณามอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้ทรงเกียรติและนักแสดงนะครับจากชุดต่างๆนั่นก็คือท่านหัวหน้านักปราชญ์ชัยนันท์ครับหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ในนามผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่จะเข้ารับมอบของที่ระลึกจากพระท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้เรียนเชิญชุดการแสดง5ชุดนะครับได้เข้าน้อมรับของที่ระลึกจากพระท่านได้แก่ชุดฟ้อนรำชาวนครพิงค์ร่วมใจเทิดท้ายองค์ราชันชุดที่1ชุดที่2ฟ้อนรำชุดขันดอกโดยเครือข่ายจิตอาสาสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่ลำดับที่3ก็ซอล้านนาชุดเทิดท้ายองค์ราชันผู้จันหลวงพระพุทธศาสนาลำดับที่4ฟ้อนรำชุดอลังการล้านนาแว่นฟ้านครพิงค์โดยโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และสุดท้ายก็คือการแสดงเทิดท้ายองค์ราชันชุดมหัศการสมโพธิโดยโรงเรียนธรรมราชศึกษาอันเป็นโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะครับนักแสดงทุกท่านกรุณาเข้าประจำที่ตามที่เจ้าหน้าที่ได้อำนวยการอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งในขณะนี้พระท่านองคมนตรีประธานในพิธีได้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์น้อมถวายเป็นที่เรียบร้อยและลำดับจากนี้พระท่านจะกรุณามอบของที่ระลึกให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเรียนเชิญท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เข้าน้อมรับครับเรียนเชิญนักแสดงทั้ง5ชุดเข้ารับโดยลำดับครับชุดที่1ครับชาวนครพิงค์ร่วมใจเทิดท้ายองค์ราชันการมีส่วนร่วมในวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันเป็นการมีส่วนร่วมที่ยิ่งใหญ่และก็สำคัญมากนะครับขออนุโมทนาเรามาร่วมกายพร้อมร่วมใจไม่ขัดแย้งเรามาร่วมออกแรงสมทบไม่หลบหนีทุกอย่างร่วมเรียกว่าสามัคคีเป็นความดีสร้างสรรค์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มั่นคงตราบนิรันดร์กาลนะครับชุดขันดอกนะครับโดยเครือข่ายจิตอาสาสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่ตามด้วยซอล้านนาชุดเทิดท้ายองค์ราชันผู้จันหลวงพระพุทธศาสนาฟ้อนรำชุดอลังการล้านนาแว่นฟ้านครพิงค์นะครับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และลำดับสุดท้ายโรงเรียนธรรมราชศึกษาโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารชุดเทิดท้ายองค์ราชันเรียกว่ามหัศการสมโพธินะครับเข้าน้อมรับในลำดับสุดท้ายในนามของคณะสงฆ์ผลเหนือคณะสงฆ์ภาค7ในนามของชาวจังหวัดเชียงใหม่ขออนุโมทนากับพระท่านองคมนตรีและในนามพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่เราท่านทั้งหลายขอกราบขอบพระคุณพระท่านองคมนตรีด้วยความเคารพนะครับได้กรุณามาเป็นประธานในงานอันสำคัญวันนี้ขอถวายอนุโมทนาแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรเมธีนะครับกรรมการมหาเถรสมาคม
เจ้าคณะภาค 9 วัดอรุณราชวราราม และการมีส่วนร่วมจากพระเดชพระคุณทุกรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนใดนะครับได้กรุณาให้การอุปถัมภ์สนับสนุนบุญญกริยาอันเกิดเป็นความมหาเป็นสามัคคีในวันนี้อย่างดีเยี่ยมนะครับได้มีการถ่ายทอดสดนะครับไปให้ประชาคมโลกได้รับทราบขอถวายอนุโมทนาแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะภาค 9 ดังที่ได้กราบเรียนแล้วนะครับถวายอนุโมทนาแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระประชานาถมุนีเจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาวัดดอนจันทร์นะครับถวายอนุโมทนาแด่ท่านพระครูบัณฑิตธรรมาภรณ์รองเจ้าคณะอำเภอแม่ริมนะครับซึ่งเป็นถวายกำลังถวายความอุปถัมภ์บำรุงต่างๆมากมายพระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์ดร.เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารองค์ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนธรรมราชศึกษาในฐานะประธานดำเนินงานนะครับเรียบร้อยดีงามสง่างามสวยงามทุกประการท่านพระครูวิทิตศาสนาธรดร.นะครับพร้อมกับคณะทีมงานได้จัดเตรียมสถานที่พิธีการอย่างอลังการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรกิจโสพลวัดบ้านขุนนะครับได้เมตตานำน้ำชากาแฟมาบริการมาถวายแด่พระสงฆ์และก็บริการกับศรัทธาญาติโยมนะครับตลอดวันพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชกิติสุนทรครับพร้อมทั้งคณะสงฆ์อำเภอฝางได้เมตตาบริการน้ำชากาแฟนะครับเลือดรสปรากฏตั้งแต่เมื่อวานนี้และก็วันนี้นะครับโดยที่สุดคณะสงฆ์ภาค 7ครับประกอบด้วยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่คณะสงฆ์จังหวัดลำพูนและคณะสงฆ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นเอกาสมานฉันท์เมตตามาประชุมกันอย่างพรั่งพร้อมขอกราบถวายความเคารพกราบอนุโมทนาแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรานุวัตรนะครับหลวงพ่อเจ้าคณะภาค 14เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวงนะครับสุดยอดของโครงการหมู่บ้านรักษาศีลหน้ากลางที่พระเดชพระคุณได้เมตตาเป็นประธานกำกับอำนวยการนะครับกราบขอบพระคุณนะครับคณะข้าราชการทุกหมู่เหล่านะครับเจ้าหน้าที่ทั้งหลายทั้งมวลนะครับท่านถาปณีเป็นต้นพร้อมทั้งขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนเราท่านทั้งหลายวันนี้พิธีกรรมพิธีการดำเนินมาถึงมัชเชเสร็จแล้วก็ปริโยสานกัลยาณังนะครับจบแล้วก็จับจิตจับใจขอเรียนเชิญแม่ชีทองสุขนะครับได้มาขอประทานโอกาสถวายเครื่องทายธรรมแด่พระเดชพระคุณนะครับเรียนเชิญแม่ชีทองสุขนะครับเรียนเชิญท่านได้กรุณามาถวายเครื่องทายธรรมกับพิยภาพระเดชพระคุณด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะครับกับขออนุโมทนากับท่านแม่ชีทองสุขนะครับได้ถวายความอุปถัมภ์บำรุงโครงการนี้แล้วก็อนุโมทนาสาธุการกับสมณศรัทธาและมูลศรัทธาที่ถวายความอุปถัมภ์บำรุงมีส่วนร่วมในการเกื้อกูลสนับสนุนบุญญกริยามหาสามัคคีในวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับแม้จะไม่ได้ประกาศถวายอนุโมทนาโดยราชทินนามนั้นๆหรือว่าไม่ได้ประกาศอนุโมทนาโดยมงคลนามของญาติโยมท่านใดแต่มั่นใจว่าวันนี้จากจิตใสจากใจที่จงรักภักดีนะครับแม้ไม่ได้ประกาศมงคลนามของคณะใดนะครับกลุ่มใดองค์กรใดก็ขอทุกท่านได้กรุณารับทราบนะครับว่าท่านทั้งหลายได้แสดงความจงรักภักดีเป็นที่ปรากฏนะครับครับกรุณาทราบนะครับศรัทธาญาติโยมนะครับที่ออกไปนะครับวัดเจดีย์หลวงได้ให้ลูกศิษย์นำกะหล่ำปลีนะครับมามอบให้กับทุกท่านกรุณารับไปด้วยนะครับและออกจากห้องประชุมนี้แล้วกรุณาส่งแบบสอบถามนะครับเมตตาและก็กรุณาตอบแบบสอบถามนะครับเพื่อที่จะเป็นพลังในการขับเคลื่อนและก็หนุนเนื่อนหนุนเสริมในส่วนที่จะทำในวันต่อไปโครงการต่อไปนะครับกรุณารับของที่ระลึกก็ดีจากเจ้าหน้าที่นะครับและกรุณารับกะหล่ำปลีจากวัดเจดีย์หลวงนะครับได้นำมามอบให้กับเราท่านทั้งหลายกราบถวายอนุโมทนาด้วยความเคารพอย่างยิ่งโดยทั่วกันนะครับ
พระเกียรติตำบลจ้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้ทำการถ่ายทอดเสียงแล้วก็ไลฟ์สดทางช่องทางทุกสถานีฉะนั้นก็โดยเฉพาะในวันนี้เครือข่ายกลุ่ม438นะครับเนี่ยเราว่าจะเป็นสถานียุโดยรอโดยหมอกเรดิโออำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุเมืองพานเรดิโออำเภอพานจังหวัดเชียงราย FM 99.25 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุคนรักพะเยาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา FM 106.75 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุเมืองปานเรดิโอเมืองปานจังหวัดลำปาง FM 106.00 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุสตาร์เรดิโออำเภอเมืองจังหวัดลำปาง FM 101.25 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุบ้านแป้นเรดิโออำเภอเมืองจังหวัดลำพูน FM 96.25 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุคนเมืองน่านอำเภอเพียงจังหวัดน่าน FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็สถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองซัก FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุบ้านป่าแฝกอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา FM 98.00 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุแม่ขจานโมเดิร์นเรดิโออำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุแม่วางเรดิโออำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ FM 90.52 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุสันโค้งเรดิโออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย FM 90.25 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุบ้านท่าเรดิโออำเภอชัยปราการ FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุชุมชนคนเมืองลี้วัดพระธาตุ5ดวงอำเภอลี้จังหวัดลำพูน FM 103.75 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุวัดฝายหินสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมวัดบุกผารามอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพRadio Next Word FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์อำเภอเมืองจังหวัดลำปางสถานีวิทยุRadio FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการกฟผ.แม่เมาะจังหวัดลำปางสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์วัดบุญยวาสวิหารอำเภอเมืองจังหวัดลำปางสถานีวิทยุกาลเกตเรดิโอ FM 89.75 เมกะเฮิรตซ์ตำบลทุ่งโฮงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ทีมงานคุณดารุณีแล้วก็สถานีวิทยุสัมพันธ์อำเภอเชียงแสนสื่อสาธารณชนคนเชียงแสน FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายพร้อมถึงสถานีวิทยุคลื่น 96.00 เมกะเฮิรตซ์จากวัดพระธาตุดอยสุเทพพร้อมถึงภาคีเครือข่ายที่ได้ทำการถ่ายตึงเสียงตึงภาพจากงานเทศนาธรรม4ภาคทั่วไทยครั้งที่2เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ7 รอบพระชนมพรรษาตำบลจ้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ที่ตั้งแต่7 โมงเช้าเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็จนถึงเวลา 16:37 นาทีฉะนั้นก็ต้องขอบคุณอนุโมทนากับบรรดาท่านผู้ฟังทุกท่านถึงสมณศรัทธาแล้วก็มหาบุรุษทั้งหลายที่ได้ร่วมกันในถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่28 กรกฎาคมปี 2567 ฉะนั้นก็วันนี้การเทศนาธรรม4 ภาคทั่วไทยครั้งนี้ก็
บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะก็สามารถนะที่จะโหลดตั้ง QR Code นะที่ต้องสนใจที่เรื่องภาพอย่างต่างๆของงานในครั้งนี้นะฉะนั้นแล้วก็ขอความอนุเคราะห์ผู้เข้าร่วมงานทำแบบประเมินโครงการพร้อมรับของที่ระลึกหน้าห้องประชุมเด้อนะแล้วก็โดยเฉพาะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสวทจังหวัดเชียงใหม่นะที่ทำการสายทอดตั้งแต่ภาคเจ้าจนถึงปัจจุบันดังนั้นก็หวังว่าในโอกาสต่อไปก็คงจะได้รับความเมตตาจากวิทยุเครือข่ายคลื่นชุมชน8จังหวัดภาคเหนือของเฮาที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะไม่ว่าจะเป็นตั้งคณะครูบาอาจารย์ต่างๆที่ส่งความข้อความมาทางอินบ็อกซ์พร้อมถึงบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ได้เป็นธุระเป็นวาระติดต่อวันนี้ตลอดทั้งงานซึ่งได้รับฟังการปาฐกถาธรรมพิเศษโดยพระพรหมบัณฑิตศาสตราจารย์ดร.วัดประยุรวงศาวาสกรุงเทพมหานครนี่เป็นปาฐกถาธรรมพิเศษแล้วก็ท่านพระมหาภูวนาถท่านพระมหาภูวนาถลุณเมธีนี่ก็จากวัดมหาธาตุจากวัดมหาธาตุตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกนี่ก็นักเทศรุ่นที่ 1แล้วก็พระครูสังฆพานวิมลรัตติพงศ์มหาคัมภีระวังโสจากวัดบ้านมอนตำบลสันกลางอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เทศ2ธรรมาสแล้วก็มีท่านพระครูปรัตทีณวัดยานสิทธิวาทีพระนักเทศรุ่นที่ 1วัดยางพวงตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมถึงพระเดชคุณหลวงพ่อพระเทพวชิรวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยูนวงศาวาสวรวิหารกรุงเทพมหานครซึ่งได้เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาอย่างนี้ฉะนั้นก็หากแม้นว่าการถ่ายทอดหรือว่าการอำนวยความสะดวกของคณะสงฆ์คนเดียวของเขานั้นหากแม้นว่าคัดข้องประการใดก็ต้องขอสุมาอภัยถึงบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมต่างๆที่คอยติดตามถ่ายทอดเสียงไลฟ์สดตั้งถึงบรรดาท่านผู้ฟังที่ติดตามในวันนี้บทต่างก็สามารถที่จะดูย้อนหลังดูย้อนหลังโดยเฉพาะทาง Facebook ทาง YouTube ต่างๆซึ่งก็สามารถที่จะกดเข้าไปช่องธรรมะเป็นทีมทีวีออนไลน์ฉะนั้นก็วันนี้เวลาหมดเวลาจำเป็นที่จะต้องนำรายการเทศนา4ภาคทั่วไทยครั้งที่2จากบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมาก่อนแล้วก็เขาค่อยพบกันครั้งหนึ่งในโอกาสดีๆฉะนั้นก็บุญใดกุศลใดที่ท่านทั้งหลายปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมะบ่ผิดศีลบ่ผิดธรรมบ่ผิดจารีตประเพณีก็ขอคือสิ่งเหล่านั้นพันสำเร็จทุกประการด้วยเถิด